พระอินทร์คือท้าวโกสีสกเทวราชองค์ปัจจุบันเห็นว่าจินตวิมานิวิกาแกล้งองค์สมเด็จพระพักวันเกินคนดีจึงได้แปลงเป็นหนูตัวเล็กคลานเข้าไปในผ้ากัดสายเชือกที่ก็ผูกท่อนแก่นจันทร์กลึงไว้จนนูนคล้ายคนท้องขาดไม้ก็หล่นลงมาเป็นอันว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายที่ฟังเทศน์องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบว่านางแกล้งพระพุทธเจ้าจึงพากันเอาก้อนดินบ้างท่อนไม้บ้างไล่ขว้างนางก็พยายามวิ่งหนีแต่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็ปรากฏว่าธรณีสูบลงอเวจีมหานรกนี่เล่าสู่กันฟังมีเวลานิดหนึ่งนอกจากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือที่เราฟังกันมาแล้วก็ได้แก่กปิลภิกขุคือว่าแล้วก็นี่เป็นพระนะพระด่าพระก็พยายามด่าพระที่เขามาตักเตือนแต่ความจริงการด่ากันนี่ท่านปรับแค่บัตรปาจิตีเท่านั้นเวลาที่ท่านหลายฟังพระวินัยก็จะบอกว่าบัตรปาจิตีนี่มันเล็กน้อยนี่แสดงก็ตกแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นท่านมหากบิณฑ์ถ้าปลาที่ก็ชื่อว่ากบิณฑ์นั้นไม่ใช่พระมหากบิณฑ์ด่าพระที่มาตักเตือนด้วยความหวังดีทั้งแม่และน้องสาวก็ช่วยกันด่าพระเป็นอันว่าทั้งสามท่านนี้มาตายจากความเป็นคนก็ลงไปเสวยทุกขเวทนาในเวจีมหานรกเป็นอันว่าเรื่องการลงอเวจีบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงอย่าปรามาสในพระธรรมวินัยคิดว่าเป็นกรรมเล็กน้อยเชื่อบัตรปาจิตีที่เขาบอกกันว่าแสดงบัตรตกนี่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นสิ่งแสดงบัตรก็ตกนรกอย่างกปิลภิกขุหรือภิกขุชื่อว่ากบิณฑ์หรือว่าพี่น้องสาวกับแม่ของพระกบิณฑ์เป็นต้นไปเอาละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผลแห่งการเสวยทุกขเวทนาในเวจีมหานรกเราจะพันนากันไปยังไงมันก็ไม่จบเพราะเรื่องราวมันมีมากสำหรับเรื่องราวของเวจีมหานรกนี้ก็จะเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้คือนรกขุมใหญ่ต่อไปก็จะนำเรื่องราวในนรกบริวารมาพูดให้ท่านฟังตามพระบาลีสำหรับวันนี้การเวลาก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์จงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานและกรรมฐานแล้วก็รับฟังคำแนะนำและกรรมฐานแนวสุขสิบประการต่อไปให้เป็นพระโสดาบันสำหรับนันทยักษ์เป็นยักษ์ที่มีความดุร้ายมองลงไปเห็นพระสารีบุตรกำลังนั่งเข้านิโรธสมาบัติแต่ก็เลยโกรธที่ว่าพระองค์นี้สมณะองค์นี้มาแกล้งเรานั่งขวางทางจะจัดการกับพระสารีบุตรเหมตายักษ์ก็ห้ามแต่ว่านันทยักษ์ไม่ยอมตามลงไปที่ภาคพื้นดินใช้กระบองตีพระสารีบุตรที่ศีรษะให้กล่าวว่ากำลังของนันทยักษ์นั้นแต่หากว่าจะตีเขาพระสุเมรุก็ยับแต่การตีพระสารีบุตรขณะที่เข้านิโรธสมาบัติแม้แต่เส้นผมก็ไม่ไหวเมื่อตีแล้วก็ปรากฏว่าพระสารีบุตรท่านก็ไม่รู้ตัวก็เข้านิโรธสมาบัติแต่ว่านันทยักษ์ท่านวโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้พูดถึงนรกที่เรียกว่าเวจีมหานรกพูดมาพูดไปพูดมากเกินไปเลยทิ้งเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือลักษณะที่อาการที่ตายไปตกนรกท่านบอกว่าทำบาปท่าไหนต้องไปเสวยผลในบาปท่านั้นวันนี้ขอย้ำสักนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าอย่างพระเทวทัตทำบาปในท่ายืนหรือท่าเดินด้วย
ก็เลยทางแข้งต่างขาทางแขนมันก็ท่ายืนมันก็ท่าชี้ฟังอำนาจสำหรับพระโกกาลิกะนั่งอยู่ในท่าที่เรียกว่าเหยียดขาไปนิดหน่อยแล้วก็ตั้งเข่านิดหนึ่งเอามือรัดเข่าถูหอกตรึงอยู่ในลักษณะท่านั้นเพราะว่าพระโกกาลิกะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นลูกน้องของพระเทวทัตไม่ใช่เป็นผู้แสดงอำนาจด้วยตนเองเป็นเพียงว่ารับบัญชาจากพระเทวทัตก็เลยอยู่ในลักษณะที่ท่านั่งไม่ค่อยจะเรียบร้อย นี่สำหรับท่าของบุคคลผู้ฆ่าสัตว์คือทุบหัวปลาบ้างสัตว์เล็กบ้างทำกินเป็นอาหารก็ไปนอนถูกอาการตรึงอยู่หมดขยับเขยื้อนไม่ได้มีสภาพเหมือนกันถูกไฟเผาทั้ง6 ทิศพอตรึงหมดแต่ว่ามีค้อนไอ้เจ้าค้อนนี่มันตีแบบอัตโนมัติตีหัวให้แตกเละลงมาก็หัวแตกเละกระจายหัวเกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่พอเดียวหัวก็เกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ตีทีไรหัวกระจายทุกทีอาการอย่างนี้ก่อนที่เขาจะตีสัตว์เขาจับสัตว์ให้นอนเสียก่อนแล้วอีกลักษณะหนึ่งก็คือคนฆ่าหมูก่อนจะฆ่าเขาจับหมูนอนลงก่อนเขาก็ต้องนอนเหมือนกันแล้วก็ถูกหอกตรึงทั้งหมดแล้วจะมีมีดนรกมีดใหญ่เฉือนคอลึกลงไปประมาณครึ่งเล่มเฉือนอย่างนั้นแบบก็ลงเลื่อยไม้นี่ทำอาการอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมนี่ลักษณะอาการอย่างนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าคนทำบาปในท่าไหนต้องไปเสวยทุกขเวทนาในท่านั้นแต่ความจริงไม่ใช่ท่าที่ทำไม่ใช่ท่าที่กำลังจะทำเป็นท่าที่จับเขาเป็นผู้ถูกกระทำในการแปลพระบาลีในด้านพระปริยัติถ้ายังบอกว่าการปริยัติกับปฏิบัติไม่ใช่หักขัดกันเพราะปริยัติดูหนังสือไม่เข้าใจสำหรับฝ่ายนักปฏิบัติเขาเห็นมาเองเขาเข้าใจแต่ว่านักปฏิบัตินี่ก็ต้องเลือกเหมือนกันเลือกได้เฉพาะพวกที่ได้ทิฏฐิคุญาณบ้างเฉพาะที่ได้ปัญญาสมาบัติบ้างหรือว่าได้ปัญญาเล็กที่เราเรียกว่ามโนมยิทธิบ้างจึงจะสามารถติดตามคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้นี่ย้ำพระอเวจีมหานรกนิดหน่อยเพราะว่าพูดค้างไว้ต่อไปก็จะพูดถึงนรกบริวารของนรกขุมใหญ่นรก1 ขุมนรกใหญ่1 ขุมมีบริวาร16 ขุมทิศละ4 ขุมออกจากนรกขุมใหญ่แล้วต้องผ่านจะไปด้านไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวาร4 ขุมเหมือนกันหมดแต่อย่าลืมว่านรกทั้ง16 ขุมทั้ง4 ทิศนี้มีลักษณะการลงโทษเหมือนกันเป็นการให้สัตว์ทั้งหลายที่ออกจากนรกขุมใหญ่ผ่าน4 ขุมแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเลี้ยวมาตกทั้ง16 ขุมด้วยความจริงแค่4 ขุมก็อาการหนักอยู่แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสไว้อย่างนี้นี่ก็จะขอพูดย่อๆเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านทั้งหลายเวลาไปดูนรกจะได้รู้จักว่านรกนั้นมีอะไรอยู่บ้างไม่ใช่เดาส่งเดชองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัสว่านรกทั้ง16 ขุมนั้นมีชื่ออย่างนี้คือมีชื่อเหมือนกันบอกชื่อ4 ขุมอุสุทนรกท่านรวมเรียกว่าอุสุทนรกหรือว่ารวมเรียกว่าอุสุทนรกเพราะว่านรกทั้ง4 ขุม16 ขุมเรียกชื่อเหมือนกันหมดเป็นชื่อคล้ายๆสำนักงานใหญ่ให้กล่าวว่าอุสุทนรกนี้ล้อมรอบเป็นบริวารของนรกขุมใหญ่8 ขุมขุมละ16 ขุมเพราะฉะนั้นอุสุทนรกนี้จึงมีรวมกันอยู่หมดทั้งสิ้น128 ขุมคือ1ล้อมรอบชั้นสันชีพนรก16 ขุม2ล้อมรอบกาฬสุตตนรก16 ขุม3ล้อมรอบสังฆาตนรก16 ขุม4ล้อมรอบโลลุวะมหานรก16 ขุม
5ล้อมรอบมหาโลวะมหานรก16 ขุม 6ล้อมรอบตาปะมหานรก16 ขุม 7ล้อมรอบมหาตาปะมหานรก16 ขุม 8ล้อมรอบอเวจีมหานรก16 ขุมรวมเป็นอุสุตนรก128 ขุมท่านกล่าวต่อไปว่าเพราะฉะนั้นจะกล่าวถึงอุสุตนรกเพียงแค่4 ขุมซึ่งล้อมรอบเป็นบริวารในทิศบุรพาของมหานรกขุมที่1คือสันติพนรกเท่านั้นเพราะว่าอุสุตนรกในทิศอื่นๆก็ดีและในที่ล้อมรอบเป็นบริวารดีในมหานรกอื่นๆก็ดีมีชื่อเหมือนกัน ต่างกันในเพียงว่าจะมีโทษหนักเบากว่ากันเท่านั้นหมายถึงว่าสำหรับนรกที่ล้อมรอบสันติพนรกก็มีโทษเบาลงโทษเบาไปนิดหนึ่งขุมที่2ที่3ที่4ก็ทวีคูณขึ้นไปแต่การลงโทษคล้ายคลึงกันถ้าเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากัน เดี๋ยวนี้สำหรับนรกขุมที่1เรียกว่าคูฐานรกนี่ต้องขออภัยกำลังเป็นหวัดขั้นพ้นท่านบอกว่าขั้นพ้นโทษจากนรกขุมใหญ่แล้วหากเศษกรรมยังไม่สิ้นสัตว์นรกทั้งหลายก็ต้องเคลื่อนออกจากนรกขุมใหญ่ไปรับทุกขโทษอยู่ในนรกบริวารที่ใกล้ชิดมหานรกเป็นอันดับที่1ต่อไป นรกบริวารที่ตั้งอยู่ใกล้ชิดกับมหานรกเป็นอันดับที่1มีชื่อว่าคูฐานรกก็คูฐานรกนี้ที่เต็มไปด้วยหมู่หนอนเป็นอันมากซึ่งแต่ละตัวก็มีปากแหลมคมเหมือนเข็มทั้งตัวก็อ้วนพีใหญ่โตเท่าช้างสารและดูน่าเกลียดน่ากลัวมากไม่เห็นสัตว์นรกตกลงมาถึงคูฐานนรกนี้เจ้าหนอนนรกเหล่านั้นก็แสดงความอาการยินดีมีความหิวขึ้นมาทันที ดีใจมากเข้ามาได้ก็ล้อมกันกัดสัตว์นรกนั้นต่างพากันแทะกัดกินเนื้ออย่างอร่อยจนกระทั่งเหลือแต่กระดูกเมื่อเหลือแต่กระดูกก็พากันกัดกินกระดูกต่อไปให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสหนอนนรกบางตัวที่ตัวยังเล็กพอเข้าไปถึงไกลอันใหญ่โตกว่าพวกสัตว์นรกแล้วก็พากันใส่เข้าไปในปากไปกัดกินไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตปอดแล้วก็ลอดออกมาทางเบื้องทวารเบื้องล่างบ้างข้างบนบ้างกัดกินอวัยวะภายในเสร็จแล้วก็ออกมาจากปากแลดูหน้าสะอิดสะเอียนบรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลายเหล่านั้นต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจนกว่าจะสิ้นกรรมนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าไม่ได้บอกนี่จำไว้ก็แล้วกัน สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิจงอย่าลืมจำชื่อให้ดีดูลักษณะให้ดีอย่าลืมว่าตามพระบาลีท่านพูดไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้นในการที่ถูกกัดถูกกินถูกทึ่งแบบนี้มันจะเจ็บปวดอย่างไรก็ลองคิดเอายุงกัดเรานิดเดียวเราบอกว่าเจ็บมดกัดนิดเดียวบอกว่าเจ็บนี่จะกินเนื้อเถือหนังเถือไส้ตับไตไส้ปอดแล้วก็จงอย่าลืมว่าเหลือแต่กระดูกน่าจะไม่ตายเนื้อหมดไปหนอนเลิกแทะเมื่อไรเนื้อเกิดมาใหม่หนอนก็แทะใหม่ต้องรับผลกรรมอย่างนี้ไปจนกว่าจะสิ้นโทษผมว่าอย่าลงเลยดีกว่าครับนรกสำหรับนรกขุมที่2ชื่อว่ากุลนรกท่านกล่าวว่าเมื่อพ้นโทษจากคูฐานนรกแล้วหากเศษกรรมยังไม่สิ้นจะสิ้นอะไรต้องผ่านนรกนี้แล้วต้องไปยมโลกิยนรกออกจากนั้นต้องเป็นเปรตออกจากนั้นต้องเป็นอสุรกายออกจากนั้นยังเป็นสัตว์เดรัจฉานน้อยนักที่จะตกเฉพาะนรกเพียงเท่านั้นแล้วก็พ้นไปต้องเป็นคนที่มีกรรมน้อยเบาเขามากเขาบอกว่าเศษกรรมยังไม่สิ้นไปสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้องเคลื่อนออกจากไปรับโทษอีก
ในอุสุทนรกอันดับที่สองที่เรียกกันว่ากุกุลนรกก็ในกุกุลนรกนี้เต็มไปด้วยเท่ารึงไอ้เท่ารึงก็คือเถาวัลย์มันร้อนแดงเป็นเหล็กร้อนฉานเป็นเหล็กสำหรับเผาสัตว์นรกทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาอันกล้าแข็งสัตว์นรกทั้งปวงมาถูกเท่ารึงอันร้อนแรงเผาศีรษะให้ย่อยยับละเอียดไปเป็นจุนย่อมได้รับทุกขทรมานอย่างสาหัสให้เท่ารึงนี้ก็จะพลาดไปเท่าคือถ่านหมายว่าถ่านละเอียดมันมีความร้อนแรงจัดตกฟุบลงไปมันก็เผาจนไหม้ร้อนจะร้องจะโอดจะโอยไม่มีความสำคัญเขาทั้งหลายอย่างนั้นเหล่านั้นไม่มีใครเมตตาปราณีเมื่อร่างกายถูกบดขยี้ถูกเผาจนละเอียดแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ถูกเผาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นโทษนี่กฎของกรรมนิดหนึ่งเราก็ต้องไปตกนรกขุมใหญ่แล้วกลับมาเล่นนรกขุมเล็กอีกเราต้องคิดกันนะต้องคิดกันระมัดระวังหน่อย3อาสิตะปตะนรกท่านบอกว่าพอพ้นจากกำแพงแห่งกุกุลนรกแล้วก็มาถึงนรกบริวารแห่งอุสุทนรกอันดับที่3ที่เรียกว่าอาสิปตะนรกอาสิปตะนรกนี้มีไม้มะม่วงใหญ่ซึ่งมีใบดกครึ้มอยู่ละมากมีมากนะผมจะว่าตามบาลีภาษาที่จะขัดแค่ต้องดัดแปลงนิดหน่อยและดูกันหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนกับสวนอุทยานมีความสวยสดงดงามน่ารักแล้วก็มีใบครึ้มมีใบหนากว้างใหญ่ไพศาลเป็นบริเวณกว้างสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลังเหล่านั้นมีความที่มีกรรมยังไม่สิ้นเมื่อหลุดพ้นจากกุกุลนรกแล้วก็มาถึงอสิปตะนรกเลยเห็นสวนมีต้นไม้ซึ่งตนไม่เคยเห็นมาในการก่อนแต่ก็ดีใจพากันกล่าวแก่กันและกันด้วยภาษานรกว่าเราทั้งหลายเป็นผู้คนมีบาปมาเถิดเราพากันไปอาศัยในสวนมะม่วงนั่นเถิดคงจะมีความสุขกายสุขใจเพราะเราได้รับทุกข์ทรมานมามากต่างคนต่างก็ดีใจว่าดังนั้นแล้วเขาก็ชวนกันเพื่อจะไปนั่งไปนอนเล่นใต้ต้นมะม่วงนั้นแต่พอเข้าไปยังไม่ทันที่จะได้นั่งเล่นนอนตามที่ตั้งใจต้นมะม่วงก็กลายเป็นต้นมะม่วงนรกแสดงความเป็นมะม่วงนรกให้ปรากฏชัดนั่นก็คือมีลมพัดมาอย่างแรงใบมะม่วงที่ดกขึ้นก็กลายเป็นหอกด้ำบ้างดาบบ้างหลุดร่วงลงมาถูกร่างกายของสัตว์ขาดกระเด็นไปถูกตรงไหนขาดตรงนั้นเลือดแดงฉานฟังไปแล้วก็หลับตานึกไปด้วยว่ากรรมเนี่ยแม้เราถูกน้ำนิดเดียวมันก็แย่แล้วแต่ใบมะม่วงมันเป็นดาบคมกริบหอกคมกริบทิ่มแทงไม่เลือดที่ทำให้เป็นแผลเวอะหวะทั้งกายก็มีแขนขาดขาเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ตัวขาดก็มีแล้วว่าไอ้ขาดอย่างนี้จะนึกว่ามันขาดไปเลยมันไม่ขาดแล้วก็ติดก็โดนใหม่แล้วก็ขาดเมื่อบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นต่างกันก็เห็นท่าไม่เป็นเรื่องแล้วไอ้ต้นมะม่วงจังไรเราจะอาศัยมีความสุขกลายเป็นหอกเป็นดาบหล่นลงมาทนไม่ไหวคิดว่าจะเป็นลูกมะม่วงจะกินให้อร่อยแต่บังเอิญเป็นหอกเป็นดาบก็พากันเพ่นหนีออกจากบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้แล้วท่านกล่าวว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดความอัศจรรย์ก็ปรากฏว่ามีกำแพงเหล็กมีเปลวไฟลุกโชนพุ่งปราดแดงโล่ไอ้ไฟแสงไฟก็พุ่งเข้ามาหาสัตว์นรกและข้างล่างกับไฟข้างล่างพุ่งมาจากแผ่นดินโชว์ขึ้นมาบังหน้าสัตว์นรกไว้ไฟข้างบนเข้ามาหรือก็มากันหมดเป็นไฟทั้งหมดอีกคราวนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงแล้ว
ต้นมะม่วงเป็นหอกเป็นดาบพื้นแผ่นดินมีกำแพงกั้นไฟพุ่งเข้ามาไฟข้างล่างพุ่งเข้ามาไฟข้างบนพุ่งเข้ามาแกก็วิ่งอยู่ในบริเวณของไฟก็ลองคิดดูร่างกายเป็นแผลเวอะหวะมาโดนไฟเผาจะมีสภาพเป็นยังไงเลือดจนแดงฉานวิ่งวนเวียนไปมาท่านก็กล่าวว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีสุนัขนรกร่างกายใหญ่โตเท่าช้างสารวิ่งมาขบกันกัดกินเลือดกินเนื้อสัตว์นรกจนเหลือแต่กระดูกนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแร้งมีกามาจิกกินที่มีปากเป็นเหล็กพากันมาโฉบเกี่ยวแย่งกันกินจิกกันกินแบบสบายๆลองหลับตานึกสภาพแบบนึกสภาพของแบบนี้ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนบ้างศึกษากันไว้ไม่ใช่มาเล่าสู่กันฟังที่ท่านหลายคิดว่านรกไม่มีก็ฝึกอภิญญาให้ปรากฏหรือว่าทำทิฏฐิปัญญาให้ปรากฏทำมโนวิญญาณให้ปรากฏหรือว่าปัญญาใหญ่ให้ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็สอบสวนคำสั่งคำสอนคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตว่านรกตามที่กล่าวนี้มันมีจริงไหมความจริงพูดมันนี่ตามพระบาลีท่านย่อถ้าดูอาการจริงๆจะเสียวสยองมากจะสยองมากตอนนี้ก็ว่ากันไปตามกฎของกรรมอายุเท่าไหร่ท่านไม่ได้บอกต่อไปเมื่อกรรมนี้มันพ้นเหตุที่จะต้องตกนรกขุมนี้แล้วก็ต้องไปขุมที่สี่เรียกว่าเวตรณีนรกพอพ้นจากกำแพงอสิปตนรกแล้วหมายความหมดกรรมหมดหน้าที่ที่ต้องลงโทษจุดนี้ก็เข้าสู่บริเวณอุสุตนรกอันดับที่สี่ซึ่งมีชื่อว่าเวตรณีนรกก็ในเวตรณีนรกนี้เป็นสถานที่เต็มไปด้วยน้ำเค็มน้ำแสบแล้วก็ตั้งอยู่ทั่วกับมีเครือหนามเหล็กล้อมมีเครือวันเครือหวายหนามนี่มันก็เป็นเหล็กล้อมรอบเป็นขอบขันในถ้ำกลางปรากฏว่าเป็นดอกปทุมกับดอกบัวเยอะแยะสวยข้างๆบริเวณแม่น้ำก็มีเสาวันมีต้นหวายกลางกระแสน้ำก็มีดอกบัวสวยงามน้ำก็ใสสะอาดบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำที่มีความเย็นน่าอาบน่ากินต่างก็ปลื้มใจยินดีหวังอยากจะดื่มน้ำกินให้สบายเขาวิ่งมาโดยเร็วเพราะกายอดอยากเมื่อเห็นน้ำก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้กินน้ำมานานท่านพอมาถึงก็แล้วก็รีบพากันกระโจนลงแม่น้ำเพราะไฟมันเผาร้อนเต็มทีเห็นน้ำแทนที่จะอยากจะกินอย่างเดียวก็อยากอาบด้วยพอโดดลงไปไอ้เครือหวายมันที่คมกริบมันเป็นเหล็กเห็นแล้วมันเป็นหวายธรรมดาก็มีหนามเหมือนกับห่อกระดาษก็บาดร่างกายทำให้เป็นแผลเวอะหวะแล้วก็จมอยู่ในน้ำเค็มลองคิดดูเป็นแผลด้วยถูกน้ำเค็มมันก็แถมเจ็บก็แล้วยังไม่พอแถมแสบอีกด้วยเขาต้องหลายได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วก็ทำไมยังไงต่อไปหลังจากนั้นก็มีเปลวไฟพุ่งขึ้นจากหวายเจ็บด้วยแสบด้วยมีไฟเผาด้วยน่าสยอง แล้วก็ที่อยู่ในแม่น้ำนั่นเองไฟนรกไหม้ร่างกายของเขาก็ดำน้ำหนีสิทำให้ดำแล้วไหม้เกรียมเหมือนกับต้นไม้ที่ถูกไฟเผาแล้วตั้งอยู่ในป่าเขาบอกว่าบางคนมีร่างห้อยตองแต่งเป็นลียาคล้ายๆกับเครื่องประดับบนหนามหวายร้องลิ่งกระวนกระวายนั้นไม่ช้าก็ตกลงไปในดอกบัวหล่นจากน้ำลงไปในดอกบัวไอ้เจ้าดอกบัวก็เป็นดอกบัวเหล็ก
มีกรีบเป็นคมกริบบาดบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นและเจ้าดอกบัวนี้ก็ไม่ใช่คมอย่างเดียวนอกจากคมแล้วมันก็ยังแถมมีไฟไปด้วยเผาร่างกายของเขาไหม้แล้วก็ร่างกายขาดเป็นจุนนี่จุนไปมันก็ดิ้นทรนทุรายก็ดูจะเหมือนกับเขาท่านบอกว่าเหมือนกับปลาที่ถูกทุบหัวดิ้นไปดิ้นมามันเจ็บก็เจ็บไฟก็ไหม้ไฟร้อนก็ร้อนดิ้นไปดิ้นมาพลัดตกจากดอกบัวลงไปในน้ำเมื่อถึงในตอนลงในน้ำนี่เขาก็ดีใจว่าพ้นกรรมเสียทีตอนนี้เองท่านบอกว่าน้ำมันก็แสบมันก็เย็นจัดแล้วก็แสบแล้วก็เค็มซึ่งกล่าวตามพระบาลีว่ามากูจะดำลงไปในน้ำนี่เถิดหนีแล้วให้รอยอย่าพบน้ำเย็นให้สบายใจเมื่อเขาทั้งหลายยังพากันลงไปในน้ำเมื่อในคมเมื่อลงน้ำก็ดำลงไปพอจุ่มน้ำก็พบกับคมมีดคมหอกคมดาบในน้ำเขาอีกไอ้น้ำก็เย็นแล้วก็แสบก็ถูกคมหอกคมดาบทำอันตรายเป็นกล่าวว่าได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทำให้ร่างกายเวอะหวะแหว่งหนักเข้าไปอีกมันเป็นแผลอยู่แล้วก็โดนหนักเข้ามาอีกต้องร้องสะดุ้งเสียหวาดกลัวด้วยความเจ็บสาหัสเท่านี้ก็ยังไม่พอยังถูกนายนิรยาบาลซึ่งมือถือหอกแหลมเหลาเงื้อแล้วก็จ้วงแทงเอาเหมือนกับมนุษย์ในโลกเราแทงปลาพวกแทงปลานี่ระวังให้ดีนะเรื่องปลาที่อยู่ในน้ำได้ฉมกเหมือนกันมาแบบเดียวกันนายนิรยาบาลก็เก็บเอาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเอาขอเกี่ยวลากขึ้นมาบังคับให้นอนหงายบนแผ่นเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เอาเหลาเหล็กงัดปากให้อ้าขึ้นเอาก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนที่กำลังสุกแดงยัดใส่เข้าไปในปากพอถึงปากก็ไหม้ตกไปถึงคอก็ไหม้ตกไปถึงท้องก็ไหม้สุดถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ไหม้หมดข้างในก็ไหม้ไอ้สัตว์นรกมันก็ไม่ยอมตายร้องครวญครางอยู่อย่างน่าสงสารต่อจากนั้นนายนิรยาบาลเห็นสัตว์นรกจึงก้อนเหล็กแดงร้องครวญครางหนักสวยทุกขเวทนาอย่างนั้นคล้ายกับจะมีจิตใจกรุณาจึงร้องถามว่าท่านอยากกินอะไรอยากกินน้ำหรือเพราะนั้นก็บอกข้าพเจ้าอยากกินน้ำเหลือเกินมันร้อนอยากจะกินน้ำเพราะก้อนเหล็กแดงมันร้อนจัดกินน้ำจะได้เย็นหายร้อนมันนายนิรยาบาลก็จึงพากันเอาน้ำทองแดงที่เคี่ยวเดือดดีแล้วเดือดพล่านมากรอกลงไปในปากของบรรดาสัตว์ทั้งหลายแล้วนั่นผู้อยากน้ำแต่พอน้ำถึงปากก็พังทำลายพอถึงคอก็พังถึงท้องก็พังที่หน้าตกไปถึงลำไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ขาดกระจุยเรี่ยราดไปแต่ไม่ตายซึ่งอยู่ยงคงกระพันนี่เป็นอันว่ามาตกนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารทั้ง4ขุมอย่าลืมว่าโทษแต่ละขุมทั้ง4ขุมโทษแบบนี้นรกลึกลงไปเท่าไหร่การทุกข์ทรมานมันก็มากไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านกล่าวไว้ตอนท้ายบาลีเหลือเวลานาทีครึ่งท่านบอกว่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายอุสุทนรกทั้ง4นี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นลำดับขึ้นไปในทิศบุรพาเบื้องหน้าสันชีพนรกนี่ท่านพูดทิศเดียวนะแม้อีก3ทิศก็เช่นเดียวกันเป็นอนุว่านรกที่ตกนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องออกมาผ่านนรกบริวาร4ขุมถ้ากรรมหนักยังไม่สิ้นไปก็ออกจากขุมที่1ของนรกขุมใหญ่ผ่านนรกบริวาร4ขุมแล้วก็ไปตกนรกขุมที่2ออกจากนรกขุมที่2ตกบริวาร4ขุมแล้วก็ไปเข้านรกขุมที่3ว่ากันตามลำดับตามอำนาจกฎของกรรมอรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายอย่าลืมว่าที่บาลีท่านว่าไว้เป็นเพียงตัวอย่าง
ถ้าการรับผลกรรมจริงๆถ้าจะดูกันจริงๆแล้วก็ไปให้เห็นด้วยอำนาจมโนวิธีที่เรากำลังฝึกกันแล้วหลายท่านที่กำลังได้อยู่แล้วจะทราบว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่กล่าวมาไม่มีอะไรผิดและก็ยังน้อยไปกว่าความจริงต้องพูดความจริงให้หมดให้พูดไม่ไหวเพียงแค่นรกคุ้มเดียวเรานั่งคุยไปจนตายมันยังไม่จบมองดูเวลามันก็หมดไปแล้วในวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่สาวกขององค์สมเด็จพระจินนะพระทศพลโดยทั่วถึงกันสวัสดีที่ต้องลงโทษจุดนี้ก็เข้าสู่บริเวณอุสุตนรกอันดับที่ 4ซึ่งมีชื่อว่าเวตรณีนรกก็ในเวตรณีนรกนี้เป็นสถานที่เต็มไปด้วยน้ำเค็มน้ำแสบแล้วก็ตั้งอยู่ทั่วกับมีเครือหนามเหล็กล้อมมีเครือวันเครือหวายหนามนี่มันก็เป็นเหล็กล้อมรอบเป็นขอบขันในถ้ำกลางปรากฏว่าเป็นดอกปทุมกับดอกบัวเยอะแยะสวยข้างๆบริเวณแม่น้ำก็มีเสาวันมีต้นหวายกลางกระแสน้ำก็มีดอกบัวสวยงามน้ำก็ใสสะอาดบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำที่มีความเย็นท่านประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานแต่ถ้าว่าจะได้นำเอาความรู้พิเศษในเรื่องนรกมากล่าวกับบรรดาท่านทั้งหลายเพื่อเป็นการศึกษาทั้งนี้ก็เพราะว่าเรื่องของนรกมีจริงตามพระบาลีแต่ถ้าว่าคนที่รับรองเรื่องนรกไม่ค่อยจะมีกันหมายถึงว่าคนยอมเชื่อนรกนี่หายากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของนามธรรมในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนามธรรมไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ย่อมมีความจำเป็นที่คนจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรจะประณามบุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ดี ถ้าดีๆแล้วความรู้ในพระศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มอบหมายไว้ให้แก่พวกเราครบถ้วนทีนี้เพราะว่าที่พระองค์ทรงกล่าวว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงพระนิพพานมีจริงคนตายแล้วถ้ายังไม่สิ้นกรรมก็จำจะต้องเกิดมีอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่าเป็นของจริง ในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองแล้วกล่าวไว้ในที่หลายสถานว่าคนตายแล้วเกิดองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ทรงกล่าวลอยๆทรงแนะนำวิธีปฏิบัติที่ให้รู้จักว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงความสุขความทุกข์ของบุคคลทั้งหลายที่สร้างกรรมชั่วและผลของกรรมชั่วที่จะพาตัวไปเป็นทุกข์มีจริงอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายความรู้อันนี้ไว้ สอนไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้จักนรกต้องการจะรู้จักสวรรค์เพราะว่าต้องการจะรู้อะไรทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าจงปฏิบัติแบบนั้นจงปฏิบัติแบบนี้ในองค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำพวกเราไว้ก็ได้ว่าท่านหลายใครบ้างที่รับฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามถ้าเราปฏิบัติตามจริงจะทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้จริงทุกอย่างเรื่องเวลานี้ท่านทั้งหลายก็ได้พากันฝึกมโนมยิทธิซึ่งจัดว่าเป็นอภิญญาอันหนึ่งในพระพุทธศาสนา
เราจะเรียกกันว่าวิชาสามก็เรียกไม่ได้เพราะว่าวิชาสามไม่สามารถจะยกอธิสมานกายไปในภพต่างๆได้ แต่ถ้าหากว่าเราฝึกมโนวิธีเราสามารถจะยกอธิสมานกายไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้ไปเที่ยวแดนเปรตก็ได้หรืออยากจะทราบว่าพระนิพพานศูนย์หรือไม่ศูนย์ถ้าเรามีวิปัสสนาญาณพอสมควรเราก็จะเข้าใจเรื่องพระนิพพานได้ดีนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจินสีไม่ได้ทรงปิดบังเราบอกไว้บอกว่าที่ตรงนั้นมีอะไรมีความสุขมีความทุกข์มีสมบัติมากมีสมบัติน้อยท่านก็บอกวิธีการเดินทางไปสู่ด้วยช่วยให้เรารู้ให้เราเห็นแต่ถ้าหากว่าเราไม่พากันปฏิบัติตามแล้วก็จะมาโทษบอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวจึงกุขึ้นเท่านั้นมันก็เป็นการไม่สมควร ดังนั้นถ้าเรามีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเราก็ต้องพิสูจน์คำสอนในการปฏิบัติจริงเหมือนกับที่บรรดาคณะภิกษุสมณเณรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กำลังพากันฝึกกรรมฐานแล้วฝึกมโนมยิทธิในปัจจุบันแต่ความจริงในเวลานี้ในปัจจุบันนี้คณะของพวกเราที่ร่วมปฏิบัติกันเป็นกลุ่มก็มีหลายท่านด้วยกันที่พากันได้พระกรรมฐานกองนี้คือมโนวิธิสามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้เห็นพรหมโลกได้และเข้าใจพระนิพพานได้มีแล้ว มีการปฏิบัติคือว่าการฟังคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเขาต้องฝึกกันแบบนี้ไม่ใช่พอรับฟังคำแนะนำได้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัยไม่สามารถที่เห็นได้ก็บอกว่าเชื่อแล้วและไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องทางที่ดีแล้วต้องพิสูจน์ตามคำแนะนำของพระองค์เป็นอันว่าเวลานี้คณะของเราคำว่าคณะไม่ได้แยกพวกหมายถึงว่ากลุ่มที่เราปฏิบัติร่วมกันก็หมดความสงสัยบางท่านเที่ยวไปได้ในภพต่างๆไม่ได้พากันหมดความสงสัยไปแล้วเพราะว่าทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนแล้วมีความจริงฉะนั้นเพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ปฏิบัติได้มโนวิธีจะได้ปฏิไปหาท่องเที่ยวไปสู่ที่ต่างๆเพื่อไม่คลาดจากความเป็นจริงยังได้นำเอาเรื่องนรกเอาเรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกในไตรภูมิมาแนะนำเป็นแนวทางเข้าไว้และจงอย่าลืมว่าการแนะนำนี้เป็นแต่เพียงหัวข้อโดยย่อตามพระบาลีเท่านั้นไม่ใช่จะละเอียดอ่อนเกินไปเหมือนกับคำว่าเรารู้จักว่าคนไทยเขากล่าวก็ว่าคนไทยมีนิสัยเป็นอย่างไรมีประกอบอาชีพชอบอาชีพอะไรนั่นเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้นเนื้อแท้จริงๆรายละเอียดเราไม่รู้เราจะรู้ได้จริงๆเราก็ต้องไปอยู่กับคนไทยจึงจะเข้าใจว่าไทยคนนี้มีความสุขมีความทุกข์ชอบอะไรปฏิบัติแบบไหนแล้วก็ไทยคนนั้นเป็นอะไรปฏิบัติแบบไหนมีความสุขมีความทุกข์มีความเป็นอยู่ยังไงจึงจะมีความเข้าใจในไทยจริงๆ เรื่องความรู้ทางพระพุทธศาสนาก็ไม่กันที่บรรดาท่านองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ว่าไว้แต่เพียงหัวข้อโดยย่อถ้าเราต้องการจะรู้จริงรู้ความละเอียดก็ต้องปฏิบัติตามสำหรับอารัมภบทรู้สึกจะยาวไปสักนิดวันนี้ก็มาขอพูดถึงยมโลกิยานรกเพราะนรกคุ้มใหญ่และนรกที่เป็นบริวารกล่าวมาแล้วก็ขอกล่าวตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสไว้ถ้าถ้อยคำนี้กล่าวไปไม่ค่อยสละสลวยนักก็ขออภัยด้วยเพราะว่านำบาลีมากลางอ่านให้ฟัง
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทราบว่าคนผู้พูดคืออาตมาไม่ใช่พระศาสดาคือไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเอาของพระพุทธเจ้ามาทรงกล่าวให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วปฏิบัติตามสำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิซึ่งทราบตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ระวังอุปาทานเมื่อเวลาจะไปทิ้งอุปาทานคือความรู้ที่ศึกษาเสียเวลาไปพบอะไรเป็นของจริงจำมาแล้วว่าเวลาจะเข้าทำจิตให้เข้าถึงมโนยิทธิจงอย่าลืมว่าอย่าถืออุปาทานที่รับฟังไม่เป็นสำคัญตั้งใจไว้ให้เป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขารมณ์จะพบความจริงต่อจากนี้ไปก็จะขอนำโยมโลกิยานรกมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาภิกษุสมณเณรถ้าไม่โยมโลกิยานรกก็เห็นจะไม่ขอแปลว่าเรื่องกันดีกว่าท่านกล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้เสวยทุกขเวทนาโทษในมหานรกใหญ่และอุสุทนรกดังกล่าวมาแล้วหากว่ากรรมยังไม่สิ้นก็จำจะต้องไปเสวยกรรมในนรกอีกต่อไปซึ่งนรกทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ายมโลกิยนรกก็ยมโลกิยนรกนี้อยู่ในสถานที่ต่อจากอุสุทนรกไปเป็นนรกบริวารของมหานรกใหญ่ทั้ง8ขุมได้กล่าวว่านรกใหญ่ทั้ง8ขุมแต่ละขุมก็มียมโลกิยนรกเป็นบริวารล้อมรอบในเบื้องหน้า10ขุมในเบื้องหลัง10ขุมทิศขวา10ขุมทิศซ้าย10ขุมรวม4ทิศก็เป็น40ขุมพอดีที่หมายว่าแต่ละขุมมีนรกที่เรียกว่ายมโลกิยนรกล้อม40ขุมให้กล่าวต่อไปว่ามหานรกใหญ่8ขุมขุมหนึ่งมียมโลกิยนรกล้อมเป็นล้อมรอบเป็นบริวารชั้นนอก40ขุมจึงรวมเป็นยมโลกิยนรกทั้งหมด320ขุมพอดีเพื่อความเข้าใจง่ายท่านบอกว่าจะขอแยกยมโลกิยนรกออกได้ดังนี้นี่ท่านจัดไว้ว่า1ล้อมรอบสันชีพนรก40ขุมล้อมรอบการสุตตนรก40ขุมล้อมรอบสังฆาตนรก40ขุมล้อมรอบโลลุวะมหานรก40ขุมล้อมรอบล้อมรอบโลลุวะนรก10ขุม40ขุมล้อมรอบมหาโลลุวะนรก40ขุมล้อมรอบตาปะมหานรก40ขุมล้อมรอบมหาตาปะนรก40ขุมล้อมรอบอเวจีมหานรก40ขุมรวมเป็นยมโลกิยนรกทั้งหมด320ขุมให้กล่าวต่อไปว่าจะขอกล่าวแต่เพียงยมโลกิยนรก10ขุมซึ่งตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นบริวารแห่งสันชีพนรกเพียงทิศเดียวเท่านั้นคือหมายถึงความว่าสัตว์ที่ตกนรกขุมใหญ่ถ้าออกมาจากนรกขุมใหญ่แล้วก็มาตกนรกบริวารด้านใดด้านหนึ่ง4ขุมแล้วก็ต้องมาผ่านยมโลกิยนรกอีก10ขุมไม่ใช่ไปผ่านทั้ง40ขุมที่ตั้งไว้ทั้งหมดที่ก็ดักบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่จะออกจากนรกขุมใหญ่ว่าออกทิศไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวาร4ขุมต้องผ่านยมโลกิยนรก10ขุมทีนี้ท่านกล่าวเฉพาะทิศเดียวท่านกล่าวว่ายมโลกิยนรกอื่นๆก็ดีและยมโลกิยนรกที่ล้อมรอบบริวารในมหานรกอื่นๆก็ดีก็มีชื่อและมีการเสวยทุกขโทษเหมือนกันจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็เพียงว่าเป็นการเสวยทุกขโทษที่หนักหรือเบาหมายความว่าที่ล้อมสันชีพนรกก็เบาลงมาหน่อยล้อมการสุตนรกก็หนักนิดหนึ่งล้อมสังฆาตนรกก็หนักลงไปอีกหน่อยล้อมรอบโลวะนรกโลรุวะมหานรกก็หนักไปอีกหน่อย
ล้อมรอบมหาโลวะนรกก็หนักไปอีกนิดมหาโลวะมหานรกเลยผมที่5แล้วมหาโลลุวะมหานรกสำหรับขุมที่4แล้วล้อมรอบโลลุวะนรกโลลุวะมหานรกขุมที่5นี่มีมหาหน้ามหาหลังล้อมรอบตาปานนรกก็หนักไปอีกหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนี่เมื่อเป็นอันว่าล้อมรอบทั้งหมดด้านละ10 ขุมท่านบอกว่ามีเพียงว่ามีโทษต่างกันเท่านั้นหนักต่างกันฉะนั้นเมื่อทราบว่าและเพื่อเข้าใจได้เพียง10 ขุมเพียงทีเดียวก็ไปทราบว่ายมโลกิยนรกในขุมอื่นๆในชั้นอื่นก็มีเหมือนกันทั้งหมดก็มีโทษเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากันถ้าจำแนกบอกว่าโลหะคุมพีนรกเป็นโทษจัดเป็นระเบียบนรกขุมใหญ่รวมโทษนรกบริวารรวมโทษมายมโลกิยนรกนี่แยกโทษแล้วโทษน้อยลงไปไม่ลงโทษรวมแยกแต่ละอย่างคือ1โลหะกุมพีเป็นโทษจากปาณาติบาตในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต2ชินพีนรกเป็นโทษจากกาเมสุมิจฉาจาร3อสินักขานรกเป็นโทษจากการลักขโมยอธินาทาน4ตาปะตามโพธกะนรกเป็นโทษจากการดื่มสุราเมรัย5อโยคุระนรกเป็นโทษจากการลี้ไร6ปัสสกะปัพพตนรกเป็นโทษจากข้าราชการโกง7ทุสานรกเป็นโทษจากคนที่คิดคดโกงเขา8สีตะโลสิตานรกเป็นโทษจากการขาดเมตตาปราณี9สุนัขานรกเป็นโทษจากการปากร้ายด่าบิดามารดาด่าสมณะชีพราม10ยันตะปสานนรกเป็นโทษทำร้ายคู่ครองนี่ผู้ที่ซ้อมสามีซ้อมภรรยาเนี่ยระวังให้ดีนะก็มีนรกสำหรับเก็บไปเหมือนกันนี่ท่านมาขอขยายความในนรก10 อย่าง10 ขุมแต่ละอย่างนั่นต่อไปนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมที่1ที่เรียกว่าโลหะคุมพีสำหรับลงโทษคนที่มีโทษเป็นปาณาติบาตสมเด็จพระบรมโลกนาถทรงบรรยายไว้อย่างนี้โดยย่อโดยยมโลกิยนรกขุมที่1มีชื่อว่าโลหะคุมพีในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขาคำว่าภูเขาก็หมายถึงภูเขานรกไม่ใช่ภูเขาบ้านเราที่เต็มไปด้วยน้ำแสบแล้วก็ร้อนเดือดซ่านอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่บนเตาไฟใหญ่มีนายนิริยบาลมีร่างกายใหญ่โตจับสัตว์ผู้พลัดเข้ามาอยู่ความจริงไม่ใช่พลัดตั้งใจมาที่ตั้งใจมาเพราะว่ากรรมบังคับให้มาจับสัตว์ผู้พลัดมาทำไมอย่างนั้นนะเพราะว่าตามท่านอยู่ที่นี่เพราะว่ามีบาปที่ทำไปแล้วเขาว่าจับข้อเท้าทั้งสองเอาหัวห้อยให้คว่ำแล้วหัวคว่ำลงแล้วก็หย่อนทิ้งลงไปในหม้อเหล็กนรกนั้นเวลาไม่ไหวจริงๆไอ้เจ้าน้ำที่อยู่ในหม้อเหล็กเนี่ยก็ขออธิบายให้ฟังความจริงมันไม่ใช่น้ำในแม่น้ำหรือว่าน้ำฝนหรือว่าน้ำประปาน้ำในหม้อนรกขุมนี้จะโปรดทราบว่ามันเป็นน้ำโลหะถ้าไม่เคยเห็นแล้วก็ไปดูเวลาที่เขาหล่อพระแล้วหล่ออะไรที่เขาเคี่ยวทองแดงเคี่ยวโลหะจนเป็นน้ำแล้วก็เทใส่เบ้าสภาพของน้ำในหม้อทองแดงนี่เป็นอย่างนั้นไอ้หม้อก็เป็นหม้อทองแดงน้ำก็เป็นน้ำโลหะก็ลองหลับตานึกดูทีละว่าน้ำธรรมดานั้นมันร้อนขนาดไหนเจ้าน้ำนรกที่มีคนนี้มีความร้ายยิ่งกว่าแล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะนั่งนึกสภาพมันน้ำมันข้นขนาดนั้นเป็นน้ำโลหะหย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อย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 
พอถูกกระเสียงดังซ่าก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ำที่ร้อนๆหรือเอาน้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เอาเนื้อหมูหรือเนื้อปลาที่สดๆใหม่ๆใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้น ได้กล่าวต่อไปว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อถูกโยนลงไปอย่างนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งร้อนทั้งแสบเสวยทุกขเวทนาแบบนั้นตลอดกาลถูกต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อเหล็กนั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ตนทำมาให้สิ้นกรรมนี่นรกยมโลกนรกก็ดีหรือว่านรกบริวารก็ดีท่านไม่มีกำหนดไม่เหมือนนรกขุมใหญ่แต่นี่มาแยกกันไว้การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตบยุงก็ดีฆ่ามดก็ดีฆ่าเล็งฆ่าไรก็ดีแล้วก็มีบุคคลมากท่านด้วยกันที่มีความรู้สึกประหลาดที่ว่าสัตว์ที่เกิดมานี้มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์แล้วก็บอกว่ากินสัตว์ประเภทนี้ไม่บาปอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นเขาทราบได้ยังไงว่าสัตว์ประเภทนี้ที่เราทำร้ายแล้วมันไม่บาปแล้วมันพอใจให้เราทำถ้ามันเป็นอาหารของเราจริงๆแล้วมันเห็นเราเข้ามาโต้วิ่งมาแสดงความยินดีว่าบุคคลที่จะเปลื้องทุกข์มันนี้ได้เข้ามาถึงมันแล้วคือมันไม่บาปมันหมดบาปหมดกรรมแต่ที่ไหนได้ท่านทั้งหลายบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมันไม่ได้ต้องการเลยมันเห็นเรามันก็วิ่งหนีนี่แสดงว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อปลีชีพเพื่อเลี้ยงชีพของเราเป็นเอาว่าเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันมาพูดกันต่อไปท่านก็กล่าวว่านายนิริยบาลก็เอาเชือกที่เป็นเหล็กแดงโชนลุกเป็นเปลวไฟไล่ตวัดรัดคอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็บิดจนกระทั่งเชือกนั้นรัดคอขาดออกจากตัวเมื่อคอขาดแล้วสัตว์นรกก็ตายไม่เป็นอีกแล้วก็เอาศีรษะที่ขาดนั้นลงไปทอดในหม้อเหล็กแดงลองคิดดูนะโทษปาณาติบาตมีความเป็นมีและมีกรรมหนักขนาดไหนคิดเอาก็แล้วกันได้รับความทุกข์ทรมานทั้งทางกายทั้งศีรษะอะไรทั้งร่างกายด้านศีรษะแล้วก็ทั้งตัวไอ้ตัวก็ร้อนหัวขาดนี่มันก็ไม่ตายหัวก็มีความรู้สึกร้อนไอ้ตัวก็มีความรู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บแสบท่านตอบว่าท่านกล่าวไปว่าแต่ก็หาได้ตายลงไปไม่สัตว์นรกทั้งหลายในนั้นที่หัวด้วนไอ้หัวนี่ก็ด้วนไปเดี๋ยวเดียวแล้วหัวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนที่นายนิริยบาลก็เอาเชือกเหล็กที่ลุกเป็นเปลวไฟแดงโชนก็ทำแบบนั้นรัดเข้าไปตวัดเข้ามาแล้วก็รัดบีบให้คอขาดแล้วก็ต้มในโกโก้ตามอำนาจของกรรมตลอดเวลาเป็นอว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยผลกรรมอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมถ้าจะกลับมาถามว่าเมื่อไรจะสิ้นกรรมก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะเวลาที่มันได้บอกไว้ตามที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อถ้าจะให้ดีนักฝึกมโนยิทธิลองไปเที่ยวดูก็ได้แล้วอย่าลืมคำสั่งที่สั่งไว้ว่าเมื่อออกจากกายแล้วมุ่งหน้าไปสู่จุฬามณีเจดีย์สถานก่อนไปนมัสการองค์สมเด็จพระจินวรศึกษาธรรมแล้วจงอย่าเอาความรู้นี้ไปโอ้อวดกับชาวบ้านถือตัวเราเป็นผู้วิเศษถ้าเรารู้ตัวเราดีเมื่อไรเราก็ระยำเมื่อนั้นหมายความว่าความดีมันจะสลายไปเพราะใจกำเริบที่มีมานะทิฏฐิอย่าลืมตั้งจุดเดิมไว้ว่าหนึ่งเราต้องไปจุฬามณีเจดีย์สถานศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระพิชิตมารที่เราสงสัยและปฏิบัติที่ยังไม่ถึงศึกษาแล้วต่อไปจะไปทางไหนก็ได้จะไปชมสวรรค์จะไปชมนรกจะไปชมพรหมโลกถ้าจะมีวิปัสสนาญาณพอจะใช้ได้มีกำลังพอก็จะสามารถพิสูจน์พระนิพพานได้สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนมีสภาพเป็นยังไงผมไม่บอกท่านแล้วนรก
อย่างโลหะกุมพีนี่ก็เหมือนกันที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อเท่านั้นไม่ใช่วิจิตรพิสดารถ้าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่สุดสมณเณรที่ได้มโนยิทธิไปศึกษากันเองก็แล้วกันจะได้รู้ชัดนี่เราก็ตามไปพระบาลีต่อไปว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงตรัสว่ากรรมที่นำมาเสมอทุกขโทษในนรกนี้ก็ได้แต่กรรมที่เป็นปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นจับเอาสัตว์เป็นๆมาใส่ลงในหม้อน้ำร้อนให้ร้อนให้ตายแล้วก็เอามากินเป็นอาหารบ้างหรือมิฉะนั้นก็ทำความชั่วหยาบอย่างอื่นก็จะทำร้ายชีวิตเขาทำร้ายร่างกายเขาถ้าว่ายังไงควรจะเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่บอกว่าทำความชั่วอย่างอื่นเมื่อไปเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่ภายหลังกลับสนึกตนพยายามประกอบกรรมที่เป็นกุศลบาปที่ตนติดอยู่ในจิตค่อยคลายลงจึงต้องได้รับโทษเพียงตกแค่โลหะกุมพีนรกขุมนี้ถ้าอย่างนี้ก็พอนึกออกว่าอย่างท่านพระเจ้าอาชาติศัตรูที่ฆ่าพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารในขณะที่ฆ่าก็อาศัยมีความหลงผิดเพราะเทวทัตผู้เป็นพาลแนะนำสั่งสอนให้ปฏิบัติตามแต่ในที่สุดพระเจ้าอาชาติศัตรูบรมกษัตริย์กลับมีความรู้สึกสำนึกตัวว่าทำผิดมากไปแต่การกระทำอย่างนั้นก็อาศัยความหลงไหลใฝ่ฝันในการคบคนพาลก็คือเทวทัตต่อมามีความรู้ตัวว่าทำผิดมากจึงได้เข้าไปขอเข้ามาโทษในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคในด้านของการทำลายชีวิตบิดาและก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นอย่างเช่นบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นต้นช่วยบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจัดที่ทำสังฆายนาร้อยกรองพระธรรมวินัยเรียกว่าโทษท่านทั้งหลายที่พระเจ้าอาชาติศัตรูจะตกอเวจีมหานรกเพราะฆ่าพระราชบิดาพอกลับมาตกแค่โลหะกุมพีนรกขุมนี้นี่เพื่อนเข้าใจว่าเมื่อบุคคลทั้งหลายก็สร้างกรรมไม่ดีแต่บังเอิญมารู้ตัวภายหลังเข้าใจว่ากรรมที่ทำตัวทำนั้นมันเลวเกินไปกับกลับใจเสียใหม่ตอนจะตายมีอารมณ์ผ่องใสผ่องแผ้วสมัยก่อนจะตายใจคนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าทำความชั่วและจะเลิกทำใจของตัวให้น้อมไปในด้านกุศลเช่นพระเจ้าอาชาติศัตรูตายไปแล้วแทนที่จะตกอเวจีมหานรกก็มาตกขุมนี้อันนี้จำกันไว้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดกันแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ดีรู้ชั่วจงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีทำร้ายยิ่งกว่าแล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะนั่งนึกสภาพมันน้ำมันข้นขนาดนั้นเป็นน้ำโลหะย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อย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 พอถูกก็เสียงดังซ่าก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ำที่ร้อนๆหรือเอาน้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เอาเนื้อหมูหรือเนื้อปลาที่สดๆใหม่ๆใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้นท่านประโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาพระภิกษุสามเณรทั้งหลายสำหรับวันนี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานก็ขอปรารภกับท่านเรื่องนรกที่เรียกกันว่ายมโลกิยนรกต่อไปสำหรับยมโลกิยนรกขุมที่สองเรียกว่าชิมพีนรกชิมพีนรกที่หรือว่าที่เราเรียกกันว่านรกต้นนิ้วนี่เราทราบกันดีว่านรกขุมนี้เป็นนรกที่สำหรับลงโทษท่านที่ชอบทำกาเมสุมิจฉาจารก่อนที่จะพูดถึงนรกก็ขออธิบายคำว่ากาเมสุมิจฉาจารเสียก่อน
โดยมากเรามักจะมีความเข้าใจกันว่าการละเมิดสามีเขาหรือว่าภรรยาเขามีโทษตามนี้สำหรับเรื่องของผู้ชายที่เป็นการแย่งสามีนี่ถูกต้องรู้ว่าชายคนนี้เขามีภรรยาอยู่แล้วเราก็ตั้งใจไปยื้อแย่งความรักทำลายจิตใจภรรยาผู้เป็นที่รักเพราะเป็นนั้นว่าต้องโทษต้องตกนรกขุมนี้ที่เรียกว่าฉิมพีนรกและจงอย่าลืมว่าบรรดาท่านนั้นหลายที่ตกนรกขุมนี้ต้องผ่านนรกขุมใหญ่มาก่อนแล้วก็ผ่านบริวารมาก่อนนี่มาพูดกันถึงผู้หญิงสำหรับชายที่ละเมิดผู้หญิงไปร่วมประเวณีกับผู้หญิงที่เรียกกันว่ากาเมสุมิจฉาจารนี่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะเพาะไปละเมิดแต่เฉพาะสตรีที่ท่านมีสามีแล้วเท่านั้นตามพระบาลีท่านกล่าวว่าสตรี20ประเภทเมื่อเราจะจำแนกประเภทมันก็ยุ่งจำยากเอาก็ได้เพียงว่าสตรีใดที่มีสามีแล้วและกำลังอยู่กับสามีก็ดีหรือว่าสตรีใดที่ไม่ได้มีสามีหรือว่ามีสามีแล้วจะเลิกล้างกันไปแต่ว่ายังอยู่ในปกครองของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้ปกครองโดยตรงอย่างนี้ถ้าว่าเกิดความรักกันขึ้นกับชายคนใดคนหนึ่งแต่ว่าผู้ปกครองเขายังไม่ได้ยินยอมยกให้ถ้าไปร่วมประเวณีกันเข้าต้องมีโทษตกนรกขุมนี้ฉะนั้นขอท่านหลายจงโปรดมีความเข้าใจว่าสำหรับสตรีนี่หนักมากเราเลี่ยงไม่ค่อยจะไหวเพราะแต่ละคนก็มักจะมีผู้ปกครองอยู่เช่นมีบิดามารดาปกครองมีพี่มีน้องปกครองมีญาติปกครองแล้วก็รู้ว่ามีบุคคลที่เขารับปกครองแทนญาติแทนบิดามารดาเมื่อบิดามารดาไม่มีญาติพี่น้องไม่มีแต่ว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับปกครองเราก็ต้องรับอนุมัติจากผู้ปกครองก่อนหนักมากนะแล้วถ้าหากว่าจะถามว่าโทษมีกับใครก็ต้องตอบว่าโทษมีด้วยกันสองคนไม่ใช่ว่าหญิงใดที่ไปแย่งสามีเขาหรือว่าชายคนนั้นมีภรรยาอยู่แล้วยังก็ไปร่วมรักยื้อแย่งสามีของเขาจะมีโทษเฉพาะหญิงผู้เดียวไม่ใช่ผู้ชายก็มีด้วยชายใดที่ชอบเป็นเจ้าชู้แล้วไปยุ่งกับลูกเขาก็ดีภรรยาเขาก็ดีคนในปกครองเขาก็ดีก็ไม่ใช่มีโทษแต่ผู้ชายก็ผู้หญิงด้วยไปด้วยกันเขาร่วมกันนี่ขอได้โปรดหาความเข้าใจตามนี้ให้ด้วยเราพูดกันตามพระวินัยที่พูดมาตามนี้ถ้าบังเอิญเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งบรรดาท่านทั้งหลายที่ศึกษาได้มโนมยิทธิไว้แล้วท่องเที่ยวไปจะลองไปชมดูก็ได้ถ้าเราสงสัยแล้วก็ถามบุคคลผู้ควบคุมเขาได้ถ้าอาจจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละคนที่มีโทษอย่างนี้นั้นในสมัยมนุษย์ทำอะไรไว้อย่างนี้เขาจะอธิบายเข้าใจแต่ก็ระวังนะบางทีนายผู้ควบคุมนรกนายนิยบาลเนี่ยที่ตาเนี่ยมาเรียกกันยากลิ้นมันแข็งแต่ไม่ค่อยจะพูดกับเราเหมือนกันถ้าทางที่ดีอย่าไปแล้วก็ผ่านสำนักพญายมก่อนขออนุญาตท่านถ้าจะให้ไปที่ใดเราก็ไปตรงนั้นให้ใครควบคุมเราไปแล้วก็ไปกับท่านผู้นั้นจะชี้แจงให้เราทราบถึงอดีตกรรมของสัตว์ว่าเขาละเมิดแบบไหนก็ชักสงสัยเหมือนกันว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้มันจะหนักอยู่หน่อยแต่ว่าท่านจะถามว่าถ้าบังเอิญสตรีใดที่รับจ้างบรรเทาความรู้สึกในด้านการมามารมณ์สตรีผู้นั้นเขาจะเป็นผู้ต้องมีโทษในกาเมสุมิจฉาจารไหม
ก็ต้องตอบว่าถ้าเขาตั้งเป็นร้านค้าแบบนั้นเขาไม่มีแต่สำหรับท่านชายนี่สงสัยเหมือนกันถ้าทางที่ดีแล้วก็พวกที่ได้มโนวิธิไปถามนายนิยบาลก็แล้วกันนะจะได้หมดสงสัยผมได้พูดกับพระกับเนรถ้าจะอธิบายไปมันก็จะเพ้อจัดดีไม่ดีถ้าจะหาว่ามาแกล้งเอาโทษมาแกล้งกล่าวให้มันหนักและท่านทั้งหลายจะได้เข็ดหลาบหรือว่าเชื่อถือผมไม่ต้องการอย่างนั้น ต้องการอย่างเดียวให้ท่านทั้งหลายศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดีแล้วก็ไปพิสูจน์ด้วยตนเองผมต้องการแบบนั้นแล้วความรู้อย่างนี้ผมเองจะพูดให้ละเอียดก็ไม่ได้เพราะจะพูดยังไงมันก็ไม่ละเอียดนรกทุกขุมใครจะไปนั่งดูคนทุกคนที่เขาเสวยทุกขเวทนาเป็นนั้นว่าถ้าท่านไปได้ไปคลาละขุมแล้วดูให้ละเอียดจำให้ดีแล้วเอามาเป็นเครื่องสอนตัวว่าการทำแบบนี้มันเป็นทุกข์เป็นโทษอย่าทำเลย และประโยชน์ในการเจ้าชู้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรไม่มีอะไรเป็นคุณมันมีแต่โทษจะพูดกันไปเลยนะจะขัดคอกันสำหรับคนที่เจ้าชู้ไปดูกันเองก็แล้วกันเมื่อกล่าวถึงสิมพีนรกท่านกล่าวว่ายมมโลกิยนรกขุมที่สองมีชื่อว่าสิมพีนรกในนรกขุมนี้ปรากฏเต็มไปด้วยป่าต้นงิ้วก็เป็นต้นงิ้วนรกแต่ละต้นมีหนามเหล็กคมเป็นกรดยาวประมาณ16 องคุลี16 องคุลีนี่เป็นองคุลีของนรกไม่ใช่องคุลีของเราแต่ความจริงหนามนิดเดียวแล้วก็แย่แล้วแล้วก็ในหนามนั่นก็เป็นหนามเหล็กลุกเป็นเปลวไฟอยู่ตลอดเวลาเป็นนิดไม่มีวันที่จะดับร้อนแดงโชนแล้วมันมีสภาพเหมือนสปริงสัตว์นรกตายขึ้นไปเลือดโชกร้อนบางทีมันลัดถึงแทงทะลุหลังเลือดแดงฉานดูแล้วน่าหวาดเสียวเอาย่องไปดูกันแล้วกันให้กล่าวว่าเมื่อในขุมนรกขุมนี้ที่เต็มไปด้วยสัตว์ทั้งนรกทั้งชายและก็หญิงก้มหน้าก้มตาเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสมีผู้อ่านบาลีแล้วก็สำนวนมันขัดแล้วก็โปรดทราบไปด้วยว่าไม่อยากจะทิ้งพระบาลีเพราะผมไม่อยากจะใช้คำว่าผมรู้เองในบางเวลาสัตว์นรกหญิงไปคอยอยู่บนต้นนี้แล้วขึ้นไปคอยอยู่ก่อนแล้วก็สัตว์นรกชายอยู่ใต้ต้นแงนหน้าขึ้นไปเห็นสาวที่รักถูกหนามนิ้วแหลมคมทิ่มแทงเลือดไหลโสมหนังถลอกปอกเปิดเพราะกระแสไฟก็มีความกลัวไม่กล้าจะตามขึ้นไปตอนนี้รักไม่ไหวชักรักไม่ไหวซะแล้วเธอมีทุกขเวทนาอย่างหนักนายนิรยาบาลทั้งหลายก็เงื้ออาวุธมีหอกบ้างดาบบ้างแหลมบ้างเหลาบ้างขู่แต่ข้อบังคับให้สิ้นไปท่านบอกว่าด้วยอำนาจของความกลัวแต่ผมอยากจะบอกว่าด้วยอำนาจของกรรมชั่วที่เป็นคนเจ้าชู้ชอบทำกาเมสุมิจฉาจารไม่เคารพในความรักของผู้ปกครองและบิดามารดาของเขาพวกนั้นก็จำจะต้องปีนป่ายขึ้นไปบนต้นงิ้วต้องก้มหน้าก้มตาฝ่าฟันหนามงิ้วขึ้นไปฝ่านะไม่ใช่ฟันเจ้าหนามงิ้วมันก็ทบนิดเดียวแผลเบอะหวะแดงฉานไปด้วยเลือดแล้วไอ้หนามงิ้วก็เป็นหนามเหล็กเป็นไฟแดงโชนมันก็ไหม้กายทั้งตัวฟังแล้วก็ตามคิดตามนึกไปด้วยเมื่อเส้นไปแล้วด้วยอำนาจความกลัวทำไมอย่างนั้นเลือดสาดเต็มท่วมกายเมื่อครั้งขึ้นช้าเกินไปไม่ทันใจของนายนิรยาบาลก็เอาหอกแทงเข้าที่ขาบ้างที่ตัวบ้างที่เท้าบ้างแล้วก็ดันเอาขึ้นไปเอาดั้มหอกตีที่ศีรษะบ้างบังคับปากก็ร้องเร่งบังคับว่าขึ้นไปเร็วๆ
ไปหาคู่รักของเจ้าขึ้นไปเร็วๆเร็วเท่าไหร่หนามนิ้วก็บาดแรงเท่านั้นดีไม่ดีมันก็แทงทะลุหลังเป็นหนามสปริงเป็นนั้นว่าเขาก็ต้องก้มหน้าก้มตาตายขึ้นไปตายลงมาอีท่านั้นนั่นแหละเป็นนั้นว่าคนรักขึ้นไปคอยก็ต้องไปหาคนรักเหมือนกับสมัยที่เป็นมนุษย์นัดจะไปพบที่ไหนล่ะฝ่ายหญิงนัดให้ชายไปพบหรือฝ่ายชายนัดให้หญิงไปพบกันตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้นสภาพเดิมเป็นอย่างนี้ฉันใดในเมืองนรกคือต้นงิ้วเมื่อหญิงไปอยู่ที่ไหนชายก็ต้องตายไปที่นั่นชายไปอยู่ที่ไหนหญิงก็ต้องตายเข้ามาหาที่นั่นการขยับร่างกายไม่มีใครอยากจะขยับเพราะมันทั้งแหลมทั้งคมของหนามงิ้วท่านก็กล่าวไปบอกว่าก็ยิ่งเมื่อขยับกายมากเท่าไรเร็วเท่าไรก็บาดตัวแทนทะลุมากเท่านั้นมีหนามซ้ำยังร้อนระอุตกไปด้วยเปลวไฟเหลือที่จะทนเหลือทนหรือไม่เหลือทนก็จำจะต้องทนคำว่าตายไม่มีเพราะว่าหนามนั้นลุกเป็นเปลวไฟขั้นสุดที่อดทนหนักเข้าปีนป่ายขึ้นไปไม่ไหวก็บ่ายที่สะลงมาไม้จะลงไม่ไหวแล้วท่านร้อนให้เจ็บไปหาคู่รักไม่ไหวเพราะคู่รักอยู่สูงเกินไป มันทรมานกายทรมานใจในระยะบานเห็นดังนั้นก็เอาหอกแทงซ้ำกันนำเข้าไปเลือดก็สาดก็ร้องขู่บังคับว่ามึงจงเร่งขึ้นไปหาชู้ของมึงไปหาคนรักของมึงบนต้นนิ้วโน้นจะกลับลงมาไม่ได้เขาอดรนทนไม่ไหวก็ต้องไปปากร้องขอความวิงวอนแต่ว่าอย่าหวังเลยอย่าหวังว่านายนรกเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้คุมและนายนรกพวกนี้จะมีความสงสารเพราะกฎของกรรมคำว่าสงสารไม่มีในเมืองนรกนี่ท่านทั้งหลายที่บอกว่าต้นนิ้วพังหมดแล้วนะฟังให้ดีนะไม่พังเคยทราบมาบอกว่าเห็นต้นนิ้วทุกต้นเต็มไปด้วยคนแต่ละคู่ถ้าชายใดที่มีความเจ้าชู้คบชู้สูดสาวก็หญิงมากก็มีชายหนึ่งหญิงเยอะแต่หญิงใดถ้าบังเอิญคบชู้สูดชายคนเดียวร่วมรักกับชายหลายรายด้วยกันซึ่งไม่รับอนุญาตจากบิดามารดาและผู้ปกครองก่อนก็หญิงหนึ่งชายหลายเป็นเอามารู้กันโดยปริมาณหนักใจเหลือเกินนะเป็นอันว่าก็จำเป็นจะเจ็บจะปวดจะหนามจะแทงไฟจะไหม้ก็ต้องขึ้นไปจะทนอยู่ไม่ได้ข้างล่าง เมื่อวิงวอนเขาอย่างอยู่อย่างนี้เมื่อนายนิบาลได้ฟังวาจาของเขาอย่างนั้นก็แทนที่จะมีความเมตตาปราณีกับโหมกำลังทิ่มแทงตีขนำซ้ำลงไปอีกเอาให้หนักเข้าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็จำใจต้องปีนป่ายขึ้นไปปลายถึงนิ้วนั้นไปหากันให้ได้ทั้งที่มีความเจ็บปวดแม้จำนวนท่านผมไม่อ่านให้ครบนะจำนวนท่านพันนามากได้เกิดเพราะว่าจำนวนอย่างนี้ฟังไปละแหมก็ขัดหูจะกลายเป็นนักประพันธ์ไปขั้นขึ้นไปถึงปลายต้นนิ้วก็แลเห็นสัตว์นรกหญิงซึ่งเป็นคนรักกลับลงมาข้างล่างอีกแล้วแม่นั่นทนไม่ไหวอยู่มันร้อนไม่เจ็บก็เว้าลงมาข้างล่างอีกพอเจ้าหนุ่มขึ้นไปไม่เห็นมันไม่ทันนี่ไอ้การลงของแกมันก็เร็วแบบอัศจรรย์ความจริงความเร็วแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นอัศจรรย์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันร้อนต้องรีบลงในนิรยาบาลทั้งหลายก็เงื้ออาวุธสตราวุธบังคับให้สัตว์ในโลกหญิงปีนป่ายขึ้นไปหาชายพอดีเหมือนกันความจริงเนี่ยเรารักกันนะเรารักกันนี่เขาก็ปฏิบัติตามใจที่เรารักเพราะในสมัยที่มีชีวิตอยู่มันจะมืดมันจะค่ำมันจะฟันฝ่าอันตรายยังไงก็ตามคนรักอยู่ที่ไหนนัดกันไว้ที่ไหนเราไปที่นั่นแต่ว่าตอนนี้ที่เราไม่ได้นัดกันวันนายนิรยาบาลแกก็ช่วยแนะนำบอกโน้นคนรักอยู่ที่โน้นจ้าอย่าลงมาข้างล่างสามีของเธออยู่ข้างบนไปหาสามีของเธอ
ที่นี่ไม่มีใครเขาจะเป็นสามีแทนเป็นอันว่าพ่อชอดยอดชู้คู่เธออยู่ข้างบนคันทำดีรอไม่กล้าจะขึ้นนายนิยบาลก็ทุบตีกระหน่ำและแทงในหลามเหล็กขับไล่ไล่ส่งให้ขึ้นไปทั้งที่เลือดสาดท่วมตัวไฟก็ไหม้หนังก็ปอกถลอกปอกเปิดได้รับความเจ็บปวดสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสขั้นพอขึ้นไปถึงก็กลับเห็นสัตว์ในโลกตายลงมาที่แล้วเพราะพระทูลกระหม่อมแก้วท่านทนความร้อนความเจ็บไม่ไหวก็ไหลลงมาข้างล่างเขาทั้งสองคนไม่มีโอกาสจะได้พบกันเพราะว่าโมโอยโมโกเจ็บนี่มันไม่ได้พบกันนะเวลาที่รักกันในเมืองมนุษย์ไม่กลัวอะไรในเวลาขึ้นไปแบบนี้เขายุเขาแนะนำเขาส่งเสริมไม่แหมเขาพบกันไม่ได้ก็น่าแปลกใจได้แต่เฝ้าเวียนกันไปเวียนกันมาขึ้นชายขึ้นหญิงลงหญิงขึ้นชายลงลอกกันแบบนั้นไม่ต้องรู้จักพบกันท่านบอกว่าต้องเสวยทุกขเวทนาแบบนี้ตลอดกาลตลอดสมัยอย่าลืมนะมันหนึ่งหนามคมสองร้อนไปด้วยเปลวไฟสามน้ำสปริงกระทุ้งร่างกายให้ทะลุข้างหลังได้ไอ้เลือดจะมาโสมตลอดเวลาสี่นายนิยบาลก็ทิ่มแทงไปหอกตีไปหอกได้แหลมเหลาต้องกล่าวว่าจนกว่าจะสิ้นกรรมนี่ยังไม่จบแค่นี้นะนรกที่เต็มไปด้วยความรักมันต้องรักกันมากสักหน่อยถ้ากล่าวต่อไปว่าสัตว์นรกบางพวกขณะที่กำลังปีนป่ายขึ้นไปต้นงิ้วนั้นนอกจากจะถูกนายนิรยบาลทิ่มแทงในหอกแหลมเหลาแล้วก็ยังมีแรงกายนรกอันมีปากเป็นเหล็กคอยจิกอวัยวะน้อยใหญ่อยู่ข้างบนต้นไม้นั่นอีกจิกแล้วกินเป็นอาหารแบบอร่อยไอ้ความจริงเจ้านกประเภทนี้เป็นนกประเภทลงโทษมันไม่อิ่มหรอกยังคิดว่ากินอิ่มเห็นเป็นอาหารอร่อยได้เจ็บก็เจ็บร้อนก็ร้อนจากน้ำจากไฟยังไม่พอโดนไอ้สัตว์พวกนี้ประเภทจิกเขาอีกดึงทิ้งเนื้อก็ลองนึกดูกันแล้วกันนะว่ามันขนาดไหนไม่รับทุกขเวทนาทุกขทรมานหนักยิ่งขึ้นขั้นลงมาข้างล่างก็ต้องถูกสุนัขนรกตัวใหญ่มาพากันมาเป็นฝูงนี่หล่นลงมาไอ้เจ้าหมาก็วิ่งมาอีกกินเป็นฝูงซึ่งเนื้อกินหัวกินหางก็ว่ากันไปตามเรื่องรุมแย่งกันกินแบบแย่งกันแบบหิวสัตว์นรกที่ตกลงมาก็ถูกนายนิยบาลทิ่มแทงเขาอีกซ้ำไปที่หอกต้องรับทุกขเวทนาอย่างสาหัสแบบนี้จะนับเป็นปีเป็นเดือนไม่รู้ว่าเท่าไหร่เป็นนั้นว่าที่ต้องมาเกิดทั้งกล่าวทั้งโทษว่าการที่ต้องมาเกิดในฉิมพีนรกนี้ก็เพราะว่าเมื่อเขาเป็นมนุษย์ได้ประพฤติร่วมกาเมสุมิจฉาจารคือคบชู้สู่สาวผิดศีลผิดธรรมผิดประเพณีเป็นชายประพฤติชั่วเป็นคนเจ้าชู้ในภรรยาคนอื่นบุตรสาวคนอื่นที่ไม่รับอนุญาตให้คนในปกครองของบุคคลอื่นถ้าเป็นหญิงก็ประพฤติชั่วคบชู้ในสามีของบุคคลอื่นหรือเป็นหญิงที่มีสามีอยู่แต่ก็ยังมักมากในกามคุณไม่มีสติสัมปชัญญะไม่ได้เคยนึกว่าสามีของเรามีแล้วอย่าไปยุ่งกับสามีคนอื่นอย่าไปยุ่งกับชายอื่นไม่ประมาณตนไม่เกรงต่อบาปกรรมอันลามกกรรมชั่วประพฤติอสัตธรรมนี่ก็คือร่วมรักกับคนที่ไม่ใช่สามีของตนคบชู้สู่ชายหรือว่าเป็นชายที่มีภรรยาอยู่แต่ว่าเป็นผู้หลงไหลตามใจตนเป็นคนไม่มีหิริไม่มีความอายไม่มีโอตตัปปะไม่เกรงกลัวแต่ความชั่วคือผิดสัญญากับภรรยาประพฤตินอกใจภรรยาไปสู่หาเป็นชู้กับหญิงอื่นดังนี้เป็นต้นเป็นอันว่าหญิง20จำพวกอย่าลืม
เมื่อแตกการทำลายขันธ์แล้วก็ต่างคนต่างมาเกิดเป็นสัตว์นรกและเสวยทุกขเวทนาในชิ้นที่นรกนี้จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมท่านใช้คำว่าจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมนี่เราก็มานั่งคุยกันนิดพระบาลีท่านกล่าวไว้ตอนนี้ก็มานั่งวิจัยกันก็มีบรรดาท่านผู้ทรงฌานหรือว่าได้ปัญญาได้เคยคุยสู่กันฟังว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายในเมืองนรกนี้ถ้าลงไปอยู่ในนรกมันเป็นการพอดีกับต้นนิ้วแต่ที่ไอ้ต้นนิ้วน่ะมันพอดีถ้าสมมติว่าในสมัยปัจจุบันนี้คนที่ชอบในเรื่องการเมสุมิชฌาจานี่ผมว่ามากที่ใช้คำว่าผมนี่ขอพูดกับพระกับเนรเท่าที่สังเกตนะครับมีเด่นเหลือเกินคนที่ชอบนอกใจสาพัญญาคนที่ชอบนอกใจสามีดีไม่ดีคนที่สร้างความรักขึ้นมาเองแล้วก็ตกลงกันเองบ้างบางทีก็ถือว่าอารมณ์รักประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทหนึ่งหมายความว่าต้องการจะร่วมรักสมัครใจกับใครก็ว่ากันไปตามบทตามเพลงแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาอันนี้ไม่มีความประสงค์อยู่อย่างเดียวนั่นก็คือว่าต้องการจะคลายอารมณ์แห่งความใคร่ของตัวเท่านั้นเป็นอันว่าท่านทั้งหลายในสมัยปัจจุบันตอนพูดกันเรื่องตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนักใจไม่น้อยจริงๆทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าทราบดีเพราะว่าวัดเนี่ยมันเป็นที่รวมของข่าวประเภทนี้มันเข้าวัดอยู่เสมอนี่ก็มีบุคคลบางคนเขามาพูดในทำนองที่บอกว่าไอ้เรื่องต้นนิ้วนี่ผมไม่หนักใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลานี้คนมากในโลกนี้คนนับเป็นพันล้านและก็นิยมการสมสู่อยู่ร่วมกันในประเภทที่ถือว่าเป็นอิสระไกลตาจากผู้ปกครองและไกลตาจากคนอื่นและถือว่าตัวเองให้ตนเองนั้นเป็นตัวของตัวไม่มีใครสามารถจะมาบังคับกดขี่ได้จะอุทิศตัวให้แก่ใครก็เป็นเรื่องของส่วนตัวนี่ที่บรรดาท่านทั้งหลายเมื่อให้ฟังเขาพูดอย่างนี้ก็รู้สึกหนักใจแล้วก็มีบางคนมาบอกว่าคนมากประเภทนี้ต้นนิ้วในเมืองนรกไม่พอจะบรรจุเป็นอันว่าเขาอาจจะผ่านนรกขุมนี้ไปได้เรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลทราบกันดีแล้วว่าต้นนิ้วที่เกิดขึ้นในเมืองนรกไม่มีใครปลูกมันเกิดขึ้นโดยอำนาจกฎของกรรมความชั่วของบุคคลผู้ทำความชั่วฉะนั้นถ้าหากว่าบุคคลใดสร้างความชั่วทำตัวไม่ดีเมื่อตกลงไปในนรกขุมนี้ต้นนิ้วก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นการพอดีกับบุคคลที่ถูกการลงโทษไม่ใช่ว่าไปนั่งรอปลูกอย่างเมืองมนุษย์นี่เป็นอันว่าเราก็เลิกวิตกกังวลกันได้แล้วที่ว่าเลิกวิตกกังวลเพราะอะไรก็เพราะว่ามีคนหลายคนวิตกกันมากเลยเกิดว่านรกในนรกจะไม่มีต้นนิ้วพออันนี้ไม่ต้องวิตกเพราะกรรมจัดสรรปันส่วนให้พอดิบพอดีกันไว้เสมอและการร่วมประเวณีในด้านความรักระหว่างหญิงชายความจริงมันไม่ได้เกิดอะไรเป็นความสุขขึ้นมาเลยถ้าเราจะใคร่คนจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าสะอิดสะเอียนมันเต็มไปด้วยความโสโครกเต็มไปด้วยความสกปรกถ้าว่าท่านทั้งหลายจะถามว่าผมน่ะรู้เรื่องเลยผมก็ต้องตอบว่าเรื่องนี้ผมรู้ดีการที่จะบวชกันได้นานๆแบบนี้มันก็ต้องรู้จักอะไรมาก่อนไม่ใช่ไม่รู้จักเลยถ้าไม่รู้จักเลยมันก็อดสงสัยไม่ได้แต่ความจริงเรื่องพวกนี้ผมไม่สงสัยเพราะรู้จักมาแล้ว
ไอ้ที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบอกว่าไม่ดีมันเป็นของโสโครกสกปรกผมก็เชื่อเพราะว่ารู้จักกันมาเป็นอันว่าอาศัยอำนาจกามคุณถ้าเรามีความสนใจในกามารมณ์นิดเดียวโทษที่จะต้องเสวยทุกขเวทนามันหนักกว่าความสุขที่จะพึงได้ความน่าคลายความใคร่ไปเดี๋ยวมันเป็นของไม่ควรอะไรสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดกันแล้วอธิบายให้กันฟังโดยเพียงโดยย่อพอที่รับฟังกันได้ถ้ามีการสงสัยแล้วก็ขอท่านทั้งหลายที่ได้มโนวิมยุทธิแล้วพากันไปที่โสดดูสินที่นรกพระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้จะมีผลหนักเบาเป็นประการใดสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีคอยจิตอวัยวะน้อยใหญ่อยู่ข้างบนต้นไม้นั่นเองจิตแล้วกินเป็นอาหารแบบอร่อยแต่ความจริงเจ้านกประเภทนี้เป็นนกประเภทลงโทษมันไม่อิ่มหรอกจะคิดว่ากินอิ่มเห็นเป็นอาหารอร่อยได้เจ็บก็เจ็บร้อนก็ร้อนจากหนามจากไฟยังไม่พอโดนไอ้สัตว์พวกนี้ประเภทจิตเขาอีกดึงทิ้งเนื้อก็ลองนึกดูกันแล้วกันนะว่ามันขนาดไหนเรื่องก่อนเวลาแห่งการเจริญพระกรรมฐานเรื่องในนรกที่เรียกกันว่าอุสุทนรกสำหรับอุสุทนรกในวันนี้ก็จะขอนำนรกขุมที่5ที่มีชื่อเรียกว่าอโยคุหานรกคำว่าอโยคุหานรกเป็นนรกที่มีบาปกรรมเนื่องจากการเรี่ยรายเพราะว่าการเรี่ยรายแล้วบอกว่าจะนำมาบำเพ็ญกุศลแต่ถ้าว่าการเรี่ยรายได้ผลมาแล้วไม่นำมาปฏิบัติตามนั้นนำมาไปใช้ในประโยชน์ส่วนอื่นได้กล่าวว่าบุคคลผู้นั้นถ้าตายไปแล้วหลังจากที่ไปประสบพบนรกขุมใหญ่จะเป็นขุมที่เท่าไรก็ตามกำลังของกรรมแล้วก็ผ่านจากนรกขุมใหญ่มาตกนรกบริวารอีก4 ขุมเมื่อหลังจากตกนรกบริวาร4 ขุมได้รับเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วก็มาตกในยมโลกียนรกที่เรียกว่าอโยคุละนรกเขาบอกฟังให้ดีอโยคุละนรกละตัวนี้เขาใช้ลอวิลาศเนื้อความตามพระบาลีได้กล่าวไว้ว่ายมโลกียนรกขุมที่5มีชื่อว่าโยคุระนรกขุมนี้ที่เต็มไปด้วยก้อนเหล็กแดงเกลื่อนกลาดไปหมดไม่ว่าจะมองไปในทางไหนก็มีแต่ก้อนเหล็กแดงคำว่าเหล็กแดงในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าก้อนเหล็กสีแดงเป็นก้อนเหล็กที่มีไฟเผาจนสุกลุกโชนแล้วก็มีสีแดงเพราะเหล็กสุกมีความร้อนมากบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแล้วจะมีความหิวความกระหายทั้งสิ้นเป็นนั้นว่าสภาพของคนเรี่ยรายแต่ทั้งนี้ก็ต้องหมายถึงว่าเรี่ยรายในการทุจริตไม่ได้หมายความว่าท่านที่เรี่ยรายมาแล้วเอามาทำกิจตามที่แจ้งให้เขาทราบให้กล่าวถึงว่าสัตว์นรกพวกนี้มีความรู้สึกหิวกระหายหิวเป็นปกติหิวมากถ้าเห็นก้อนเหล็กแดงก็ดีใจคิดว่าเนื้อปิ้งนี่เพราะอาศัยบาปกรรมที่เข้าไปบังใจ ดีใจคิดว่าเมื่อเนื้อปิ้งตั้งใจจะกินท่านบอกว่าเพราะอกุศลบันดาลให้สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเห็นก้อนเหล็กที่เผายื่นแดงโชนมีสภาพเป็นอาหารโอชะจึงได้พากันวิ่งเข้าไปยื้อแย่งเพื่อจะกินพอกลืนเข้าไปในปากจับมาทีแรกมันก็ไม่ร้อน
เห็นว่าสภาพเป็นเนื้อปิ้งหรือเนื้อเผาพอกลืนเข้าไปในปากแล้วก็รู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่ร้อนน้อยมันร้อนมากร้อนเยอะตั้งทนไม่ไหวกลืนเข้าไปคายไม่ออกเมื่อท่านบอกว่าเมื่อเข้าถึงปากก็ไหม้เมื่อเข้าไปถึงคอก็ไหม้เข้าไปถึงพุงก็ไหม้พอเข้าถึงพุงไหม้ก็ร่างกายก็แตกกระจายเรี่ยรายออกมาหมายความว่าร่างกายพังแต่ถ้าว่าความรู้สึกของสัตว์ทั้งหลายที่เสวยทุกขเวทนาอยู่นั่นไม่มีการตายรวมความว่าสัตว์ในนรกนี้จะถือว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนาคือตายไม่มีเมื่อร่างกายแตกกระจายออกไปแล้วก็กลับเข้าไปตัวขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นใหม่มีความหิวใหม่สภาพเดิมพระอกุศลกรรมบังไว้ไม่มีความรู้สึกว่าเหล็กทั้งหลายเป็นเหล็กมีความหิวเข้ามาเผาร่างกายและจิตใจอีกวิ่งเข้าไปหาก้อนเนื้อคือเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เกินจริงเข้าไปตามนั้นท่านบอกว่าเสวยทุกขเวทนาอย่างนี้อยู่ตลอดกาลจนกว่าจะพ้นกฎของกรรมกฎของกรรมในขุมนี้พระพุทธเจ้าพระได้ทรงตรัสว่ามีอายุเท่าไหร่นี่เป็นว่าการเรียรัยที่เรียรัยมาแล้วไม่ได้ทำตามผลนั้นกลับนำไปใช้เป็นส่วนตัวก็จะต้องไปตกนรกขุมใหญ่ก่อนแล้วพันเบิร์นรกบริวาร4 ขุมโดยเฉพาะกรรมอย่างนี้มาตกนรกขุมนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าการที่เขาทั้งหลายเป็นสัตว์นรกก็มาตกนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาทั้งหลายเหล่านั้นมีเจตนาหนาแน่นไปด้วยความโลภแสดงตนว่าเป็นคนใจบุญใจกุศลเที่ยวเป่าร้องเรี่ยรายเอาทรัพย์ของชาวบ้านเข้ามาแล้วก็บอกว่าจะทำบุญทำกุศลจะสร้างในสิ่งในสาธารณประโยชน์หมายความว่าการกระทำลงไปนั้นไม่ได้ทำเป็นจิตส่วนตัวทางนี้ก็ไม่หมายความว่าท่านหลายที่จะโกนจุกลูกแต่งงานลูกบวชนาคลูกได้แท้จริงแล้วก็แจกการแจกดีกาอันนั้นหมายถึงว่าเป็นการบอกบุญมาร่วมบุญร่วมกุศลกันยังไม่จัดขึ้นในการเรียรายในประเภทนี้สำหรับการเรียรายในประเภทนี้หมายความว่าทำในส่วนที่เป็นสาธารณกุศลเพื่อบอกกับประชาชนว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มันนี่จะไปสร้างวัดบ้างสร้างถนนบ้างสร้างโรงเรียนบ้างขุดบ่อน้ำเป็นสาธารณะบ้างอะไรเป็นต้นจัดว่าเป็นประโยชน์ส่วนสาธารณะแต่ถ้าจัดเป็นประเภทนี้ก็ปรากฏว่ามีสภาพบาปเหมือนของสงฆ์บาปเหมือนกับคดโกงของสงฆ์อย่างนี้ต้องตกอเวจีมหานรกก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงจะตกนรกบริวารและจึงจะมาตกนรกที่เรียกว่าอโยคุละนรกขุมนี้ตามพระบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าท่านได้รับทรัพย์มาแล้วเขาบอกว่าจะไปสร้างในส่วนที่เป็นกุศลสาธารณประโยชน์ท่านได้รับทรัพย์มาแล้วก็ยักยอกใช้สอยตามความสะดวกตามความสบายของตนไม่บำเพ็ญกุศลทั้งหมดหรือว่าแบ่งไว้บ้างเป็นส่วนตัวการกุศลทำบ้างแต่ว่าทำไม่หมดทำไมอย่างนั้นอ้างว่าบางทีก็ไม่ท่านบอกว่าบางทีก็ไม่ทำเลยเป็นการหลอกลวงคนอื่นเล่ห์กลนึกว่าตนเป็นคนฉลาดจึงต้องพลาดท่าเสียทีมาตกนรกขุมนี้จึงก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็มีความร้อนประไฟด้วยความคิดว่าเหล็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นโภชนาหาร
เดิมหน้าความหิวเผาผลาญให้เขามีความรู้สึกอย่างนั้นนี่ก็ขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับภิกษุสามเณรที่ผมเคยบอกว่าอย่าไปเรียรัยญาติโยมเลยหรือว่าถ้าว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเห็นท่านก็สงเคราะห์ท่านก็มีความเมตตาถ้าว่าเราทำไม่ดีไม่ชอบท่านปล่อยให้เราอดก็แสดงว่าเรามันเลวเกินไปฉะนั้นขอท่านทั้งหลายสำหรับเป็นพระเป็นเณรมีความสำคัญมากต่อไปถ้ามาท่านทั้งหลายยังไม่ศึกไม่หาก็จะต้องมีจิตในการสร้างวัดสร้างวาทำงานในส่วนสาธารณประโยชน์หรือว่าท่านลาสิกขาบทไปแล้วบางทีคนเขาทั้งหลายก็เห็นว่าท่านเป็นคนเคยตั้งอยู่ในศีลในธรรมเมื่อบวชเข้ามาแล้วก็จะมาเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าศึกษาพระปริยัติธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาอาจจะไว้วางใจพวกท่านเมื่อไว้วางใจท่านแล้วก็มอบหมายจตุปัจจัยและภาระสิ่งของมาถวายเป็นของสงฆ์และของส่วนกลางและขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจไว้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของเราเราเป็นผู้นำในการบำเพ็ญกุศลเท่านั้นสำหรับผู้นำในการบำเพ็ญกุศลท่านเรียกว่าวยาวัจกรหรือวยาวัจไมยเป็นผู้กระทำกิจของสงฆ์หรือขนขวายในกิจการงานของสงฆ์แต่ความจริงการทำอย่างนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทองมีแต่ปัญญาที่จะบอกชาวบ้านหรือว่ามีแต่แรงงานที่แนะนำให้เขาปฏิบัติในความดีความจริงผลในการที่เป็นวยาวัจกรนี้มีผลมากในนิมานวัตถุท่านกล่าวว่ามีอานิสงส์ต่ำกว่าการบวชเณรที่มีศีลบริสุทธิ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นจัดว่าเป็นอานิสงส์แรงมีอานิสงส์มากแต่หากว่าบอกเขาด้วยแล้วก็ทำเองด้วยก็ช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเรื่องนี้มีมาในพระธรรมบทขุทกนิขุทกนิกายวันนี้กำลังเหนื่อยมาแล้วกำลังเป็นหวัดไปด้วยถ้าฟังไม่ชัดแล้วก็ขออภัยด้วยได้กล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเทศน์ไว้บอกว่าบุคคลผู้ใดบำเพ็ญกุศลด้วยตนเองแต่ถ้าว่าไม่ชักชวนคนอื่นคนประเภทนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะเป็นคนร่ำรวยไม่ยากจนเข็นใจ มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าขาดพวกพ้องคือขาดบริวารในสมบัติแต่บุคคลผู้ใดได้แต่ชักชวนบุคคลอื่นให้ทำบุญทำกุศลตนเองไม่ทำตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นคนที่มีพวกพ้องมากมีบริวารมากแต่ว่าขาดทรัพย์สมบัติบุคคลผู้ใดบริจาคทานเองด้วยแล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วยคนประเภทนี้จะตายจากความเป็นมนุษย์ต่อไปไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะมีทั้งทรัพย์สมบัติและจะมีทั้งพวกพ้องคือบริวารในสมบัติแต่ท่านผู้ใดไม่บริจาคทานด้วยแล้วก็ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วยท่านผู้นั้นตายไปแล้วเกิดเป็นคนใหม่จะเป็นคนยากจนด้วยแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินไม่มีพวกพ้องด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าพระธรรมเทศนาข้อนี้สมเด็จพระจินสีทรงพระนามว่าพระพุทธกสบทรงตรัสไว้แล้วสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงรับรองดังนั้นขอบรรดาท่านภิกษุสามเณรทั้งหลายและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังเรื่องราวของนรกและก็โปรดทราบผลของการบำเพ็ญกุศลในการบริจาคทานด้วยตนเองและการชักชวนบุคคลอื่นให้บริจาคทาน
การชักชวนในที่นี้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเรียอะไรเขาเป็นเพียงแนะนำว่าสิ่งนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์เมื่อเราทำก็แล้วก็จะเป็นส่วนให้ยังความสุขให้เกิดในส่วนสาธารณประโยชน์เป็นการแนะนำกันหรือว่าจะใช้คำว่าเรียรายก็ได้เหมือนกัน เรียรายก็ได้การบอกบุญการแนะนำให้ทำบุญทางกุศลเมื่อเขาทำบุญทำกุศลมาแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกชิ้นก็นำมาในส่วนสาธารณประโยชน์ตามที่ประกาศไว้อานิสงส์ก็จะได้ตามที่กล่าวมาซึ่งมีคติตรงกันข้ามกับท่านที่ได้รายมาแล้วแต่ไม่ทำแล้วก็มีโทษตามธรรมบาลีตามที่กล่าวมาแล้วต่อนนี้ไปสำหรับยมโลกยนรกไม่มี10 ขุมแต่ละขุมจำแนกบาปแต่ละอย่างไม่เหมือนนรกขุมใหญ่นรกขุมใหญ่ได้หมายความรวมบาปทุกอย่างแล้วก็ตกในนรกขุมนั้นๆตามอำนาจของกรรมซึ่งมีกรรมหนักกรรมเบาไม่เสมอกันตามที่เคยอธิบายมาแล้วสำหรับนรกต่อไปเป็นขุมที่6มีชื่อว่าปัสสกะปัพพตนรกนรกขุมนี้ท่านบอกว่าเป็นโทษของข้าราชการโกงนี่ท่านจำกัดสำหรับนรกขุมแรกท่านไม่จำกัดว่าจะเป็นข้าราชการหรือไม่ใช่ข้าราชการแต่ว่านรกขุมนี้ท่านกล่าวว่าเป็นขุมที่ทำโทษบุคคลที่เป็นข้าราชการแต่โกงเงินของแผ่นดินก็ได้ว่าการโกงเงินของประชาชนมีนามว่าปัสสกะปัพพตนรกชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นนรกภูเขาเนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่ายมโลกยนรกขุมที่6มีชื่อว่าปัสสกะปัพพตนรกในนรกขุมนี้มีภูเขานรกใหญ่ตั้งอยู่ใน4 ทิศเป็นภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ไม่หยุดไม่หย่อนหมายความว่ากลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เสมอพยายามกลิ้งบทสัตว์นรกทั้งหลายที่ไม่เกิดในที่นี้ให้เป็นกระดูกแตกละเอียดเป็นจุลวิจุลไปแต่ว่าสัตว์นรกทั้งหลายที่ตกในนรกขุมนี้จะถือว่าตายก็ไม่มีอีกเหมือนกันไม่ตายถ้าว่าตายแล้วเกิดใหม่ไม่มีในนรกแต่ถ้าว่าบังเอิญท่านจะไปอ่านพบในที่ใดเข้านั่นก็หมายความว่าท่านผู้เขียนควรจะเขียนมากพลาดไปเพราะว่าบาลีไม่มีคำว่าตายในนรกคำว่าตายก็หมายถึงว่าไม่รู้สึกในทุกขเวทนาที่ลงโทษอันนี้ไม่มีในนรกจนกว่าจะสิ้นกำหนดของกรรมตามพระบาลีต่อกล่าวไปว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาทรมานทุกขเวทนาอยู่ในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเคยเป็นนายบ้านถ้าว่านายบ้านก็หมายถึงว่ากำนันบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้างเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเป็นนายอำเภอเป็นเจ้าเมืองแต่ว่าประพฤติตนเป็นคนพาลรวมความว่าเป็นข้าราชการที่พระราชาไว้วางพระทัยใช้งานตามพระเนตรเพื่อกันท่านบอกว่าเกิดมีความประพฤติเป็นพาลคำว่าพาลนี่เขาแปลว่าโง่กดขี่ข่มเหงและเส้นดอนด้วยอำนาจของตนในฐานะที่เป็นข้าราชการนี่อย่างหนึ่งทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเพราะการเบียดเบียนของตนท่านบอกว่าเช่นบังคับจะเอาทรัพย์สินเขาบ้างแกล้งจับเข้าไปลงโทษเขาบ้างแล้วก็ปรับการปรับนี่สิบางทีทางกฎหมายตามกฎหมายบอกปรับน้อยปรับมากเกินไปบ้างทางกฎหมายไม่ได้บอกให้ปรับก็ปรับเสียบ้างแค่อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตไม่มีความกรุณาเมตตากรุณาแต่คนทั้งหลายท่านกล่าวว่าเมื่อตายลงไปแล้วก็ต้องมาเกิดในนรกขุมนี้ต้องถูกภูเขาเหล็ก
ที่ลุกเป็นแดงโชนด้วยกำลังของไฟเขาก็ใหญ่แล้วยังไม่พอมันเป็นภูเขาเนี่ยในนรกในทุกขุมมันมีไฟทั้งหมดเขายันแดงโชนทำลายร่างกายให้ละเอียดไปท่านกล่าวว่าไม่ตายแต่ว่าในที่บางแห่งบอกว่าตายแล้วเกิดแล้วตายนี่ไม่จริงคำว่าสัตว์นรกย่อมไม่มีการตายจะต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสอันนี้ไม่มีเวลาเหมือนกันท่านบอกว่าจนกว่าจะหมดอำนาจของกรรมนี่ความจริงนี่ไปตกนรกขุมใหญ่มาแล้วนะแล้วก็ผ่านนรกบริวารใน4ขุมมาแล้วต่อไปเป็นนรกขุมที่7ชื่อว่าทุสานรกนรกขุมนี้น่าดูเป็นนรกที่ประกอบไปด้วยการทุจริตผิดคดโกงขุมที่5เป็นนรกที่เกี่ยวกับการเรียรายในเรื่องสาธารณประโยชน์ขุมที่6เป็นนรกที่เกี่ยวกับข้าราชการทุจริตหรือว่าข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตเบียดเบียนทรัพย์ของชาวบ้านหรือว่าใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงสำหรับนรกขุมที่7เป็นเรื่องของการคิดทุจริตคิดโกงคงไม่จำกัดว่าเป็นข้าราชการฟังของท่านต่อไปได้กล่าวว่ายมโลกียนรกขุมที่7มีชื่อว่ายุสานรกทุสานะขอโทษทุสานรกสัตว์ที่เกิดในนรกขุมนี้ล้วนแต่มีความหิวกระหายตัวอยากน้ำให้ทุสามีความหิวกระหายน้ำเป็นกำลังวิ่งวุ่นกระเสือกกระสนไปทั่วบริเวณของนรกอยากจะกินน้ำครั้นเมื่อปรากฏว่ามีสระเห็นสระที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาดใสท่านบอกว่าเย็นแต่ผมไม่กล้าอ่านว่าเย็นเห็นน้ำก็จะรู้ว่าเย็นได้ยังไงเห็นน้ำใสมีความสะอาดสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีความกระหายก็พากันวิ่งเข้าไปหานรกขุมนั้นสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต่างคนต่างดีใจวิ่งเข้าไปหมายจะกินน้ำให้ชื่นใจแล้วหวังที่จะโดดลงไปอาบน้ำให้ชื่นใจครั้นไว้ถึงริมแม่น้ำนั้นแล้วก็กระโดดลงไปเพื่อจะอาบจะกินให้มีความสุขแต่พอได้กินได้ดื่มเข้าไปด้วยอำนาจของกรรมบันดาลพอน้ำนั้นตกไปถึงท้องก็กลายเป็นแกลบเป็นข้าวสาลีเป็นแกลบที่เป็นไฟลุกโชนไหม้ตัวไหม้ไส้พุงไหม้ตับไตไส้ปอดไหม้อวัยวะภายในเพราะบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทำให้อวัยวะภายในหลั่งไหลออกมาทางทวารเบื้องล่างบ้างเบื้องบนบ้างเจ็บปวดทุรนทุรายทุกขเวทนาอย่างสาหัสแต่ไม่ตายนะไม่ใช่ไม่เจ็บแต่ไม่ตายในเจ็บอย่างสาหัสทั้งเจ็บทั้งร้อนเป็นกล่าวว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกขโทษในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนการเมื่อเป็นมนุษย์เขาทั้งหลายเป็นคนคดเป็นคนโกงไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพ่อค้าพาณิชย์เป็นแม่ค้าที่โลภไปด้วยเจตนาแห่งการในหนักแน่นในดวงจิตเอาของชั่วมาปนของดีเอาของแท้มาปนของเทียมแล้วก็หลอกขายผู้อื่นได้มาทรัพย์โดยได้ทรัพย์มาโดยไม่ชอบเป็นต้นนี่ผมอ่านตามบาลีนะถ้าไม่อ่านตามบาลีก็กลัวจะยุ่งตั้งแต่การทำลายขันก็ต้องมาตกนรกขุมนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมอย่าลืมนะว่านรกขุมนี้ก่อนที่จะมาต้องไปตกนรกขุมใหญ่และนรกบริวารก่อนนี่เวลา4 นาทีเขาว่าอีกขุมหนึ่งนรกขุมที่8มีนามว่าศีสะโลกิตานรกท่านบอกว่าเป็นนรกที่ขาดเมตตาปราณีเวลาน้อยเขาขอรีบอ่านบาลีกล่าวว่ายมโลกียนรกขุมที่8มีชื่อว่าศีสะโลกิตานรกในนรกขุมนี้มีน้ำเยือกเย็นยิ่งกว่าความเย็นทั้งหลาย
เมื่อสัตว์นรกทั้งหลายตกลงไปก็ต้องตายด้วยความเย็นแต่ความจริงเพราะว่าไม่ตายต้องถูกทรมานด้วยความเย็นอย่างหนักด้วยอำนาจของอกุศลกรรมก็ทำให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกท่านบอกว่าตายแล้วก็ฟื้นนะผมบอกผมคิดว่าไม่ตายไม่ค้านพระบาลีแต่ว่ามีความเข้าใจอย่างนั้นเพราะว่าตามธรรมดาสัตว์นรกตายไม่มีแล้วก็พากันคลานขึ้นมาข้างบนเมื่อพ้นจากความเย็นจับใจนั้นแล้วนายนิติบาลทั้งหลายก็พากันจับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นโยนลงไปในน้ำดังเก่าตกลงไปก็ถูกเผาความเย็นเผาผลาญมันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งเย็นเพราะเป็นน้ำกรดได้รับโทษทุกข์ทรมานอย่างหนักซ้ำๆซากๆแบบนี้จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเมื่อครั้งที่เขายังเป็นมนุษย์เป็นผู้มีจิตใจไม่บริสุทธิ์เป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่มีเมตตากรุณาในสันดานเป็นคนใจพาลประกอบไปด้วยอกุศลกรรมเช่นจับสัตว์เป็นโยนลงไปในบ่อบ้างจับสัตว์เป็นโยนลงไปในเหวบ้างโยนลงไปในสระน้ำบ้างหรือจับมัดสัตว์ทิ้งน้ำให้จมน้ำตายบ้างทำเพื่อมนุษย์ทั้งหลายถ้าบอกว่าทำเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายให้รับความทุกข์คือแกล้งบรรดาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้มีความทุกข์ตายเพราะการกระทำดังนี้เป็นต้นนี่ผมว่าตามบาลีเลยนะเป็นนั้นว่าสัตว์นรกขุมนี้เขากล่าวโดยย่อเพราะตามบาลีรู้สึกฟังขัดเป็นคนที่ปราศจากความเมตตาปราณีในบุคคลอื่นในสัตว์เองแกล้งคนที่ก็ทำความดีให้มีทุกข์บ้างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือแกล้งสัตว์จับเป็นโยนในบ่อลึกๆบ้างในเหวบ้างจับโยนลงไปในสระน้ำเช่นไอ้สัตว์บกเนี่ยจับโยนในสระน้ำมันลำบากนี่จะคิดว่าปลาจับโยนมาในสระน้ำไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมัดมือมัดเท้าสัตว์ทั้งหลายแล้วก็โยนทิ้งไปในน้ำบ้างให้จมน้ำตายเมื่อไปเกิดในนรกขุมใหญ่ได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสผ่านนรกบริวารใน4ขุมแล้วก็มาเกิดในนรกขุมนี้นี่เป็นอันว่านรกทุกขุมบรรดาท่านทั้งหลายจะเป็นนรกขุมใหญ่หรือนรกขุมเล็กก็ตามเมื่อประสบกรรมเข้าแล้วมันมีทุกขเวทนาอย่างสาหัสจะได้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายจงสังวรระวังไว้ว่าจงอย่าทำอะไรให้เป็นเกิดเหตุผิดวิสัยคือปราศจากความเมตตาปราณีแล้วต่อจากนี้ไปก็ขอท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่าเวลามันหมดแล้วเมื่อเวลาหมดแล้วก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายรับฟังการเจริญพระกรรมฐานต่อจากนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาภิกษุสามเณรทุกองค์ได้โปรดตั้งใจเตรียมตัวสมาทานพระกรรมฐานต่อไปภูเขาเหล็กที่ลุกเป็นแดงโชนด้วยกำลังของไฟเขาก็ใหญ่แล้วยังไม่พอมันเป็นภูเขาเหล็กในนรกในทุกขุมมันมีไฟทั้งหมดท่านโยคาวาจรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายโปรดสดับเรื่องราวของนรกแต่ความจริงเรื่องนรกนี่เราก็พูดกันมามากแล้วก็ขอท่านทั้งหลายฟังแล้วก็จำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติในการหลีกเลี่ยงนรกการที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าอารมณ์ที่ไม่ได้รับฐานะในการมอบหมายถ้าเราทำไปอย่างนั้นนั่นมันเป็นปัจจัยของนรกฉะนั้นหากว่าท่านทั้งหลายเห็นเพื่อนสมณะด้วยกันพลาดพลั้งไปในด้านนี้ถ้ามีโอกาสที่พอแนะนำได้ถ้าท่านผู้นั้นไม่ถือตัวเกินไปก็ควรจะให้มีความเข้าใจว่าการกระทำอย่างนั้นมันไม่พ้นนรกหลายร้อยขุมนี่แน่
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะใจของท่านผู้นั้นเป็นใจหยาบแล้วก็เป็นใจที่ประกอบไปด้วยความชั่วหุ้มห่อไว้มากจนกระทั่งไม่รู้ว่ากิจใดเป็นภาระของตนหรือไม่ใช่และได้ว่าเป็นการบังเอิญถือว่าเป็นความดีอย่างยิ่งผมเห็นพระก็ดีเนรก็ดีบรรดาภิกษุแต่บรรดาญาติโยมชายหญิงก็ดีตั้งอยู่ในความประพฤติปฏิบัติที่ดีคนเรียกว่าคนรักควรสรรเสริญแล้วบางทีในฐานะที่ท่านหลายยังเป็นปุถุชน ทั้งนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นพระอริยเจ้าก็จะต้องระมัดระวังไว้รักษากำลังใจไว้ได้ดีอย่าให้จิตใดที่ไม่ใช่หน้าที่ไม่เกิดขึ้นถ้าจิตของเรามีความกำเริบคิดว่าคนนั้นเขานินทาเราคนนี้เขาว่าเราคนนั้นเขาด่าเราคนนี้ไปทุจร้ายเราอย่างนี้แล้วก็ทำยังไงเสียก็มีหวังว่าไปนรกแน่นอนเพราะจิตของเรามันขาดพรหมวิหารสี่แล้วขาดจรณะ15ขาดบารมี10ขาดอิทธิบาท4คำว่าขาดจรณะ15ขาดบารมี10ก็คือไม่มีศีลขาดเสร็จแล้วต้องสองรายการนี้ถ้ามีศีลสมบูรณ์ถ้าเราขาดอย่างนี้อารมณ์เลวอย่างนี้คำว่าศีลหรือคำว่าความดีไม่มีเลยก็จะต้องลงนรกกันแน่วันนี้เราก็มาคุยกันถึงนรกพิเศษเรียกว่าสุนัขขานรกสุนัขขานี่ก็แปลว่าเล็บงามนรกกลุ่มนี้น่ากลัวคนตกไปจะมีเล็บงามและดีไม่ดีก็ถูกพวกเล็บงามทำร้ายนรกกลุ่มนี้ได้กล่าวว่ามีไว้สำหรับคนปากร้ายชอบติคนโน้นชอบติคนนี้ว่าคนนั้นด่าคนโน้นนินทาคนนี้แล้วก็มีอารมณ์คิดอยู่เสมอคนที่มีปากร้ายแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าคนนั้นเขาว่าเราไม่ดีเขาว่าคนนี้เขานินทาเราคนนั้นอิจฉาริษยาเราอย่างนี้เป็นต้นถ้าอารมณ์อย่างนี้ไม่มีปากร้ายก็ไม่มีปากร้ายยิ่งกว่านั้นก็ด่าบิดามารดาด่าสมณะชีพราหมณ์ที่ทรงศีลถ้าลงตนว่าตนเองเป็นผู้ดีกว่าท่านผู้นั้นดูท่านกบิลภิกขุนี่ก็ต้องเตือนไว้นะสำหรับกบิลภิกขุความจริงพวกเราฟังกันเป็นปกติแต่กำลังใจของเรามันย่องแลบเข้าไปสู่นรกบ้างหรือเปล่าชอบติคนนั้นชมว่าคนนี้โชว์ตัวว่าเด่นโชว์ตัวว่าดีงานที่ไม่ใช่หน้าที่ก็ไปสั่งคนนั้นสั่งคนนี้มีไหมนี่ผมไม่ได้หมายว่าบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนะก็รักษากำลังใจว่าใจของเราอย่างนั้นมันมีไหมแต่สิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันจะเกิดโทษกับสถานที่ให้ช่วยกันตักกันเตือนด้วยความดีด้วยความหวังดีอันนี้เป็นการสมควรตอนนี้ไปก็มาฟังเขาเรื่องนรกกลุ่มนี้ซึ่งเป็นนรกบริวารยมโลกิยะนรกท่านกล่าวว่ายมโลกิยะนรกกลุ่มที่9มีชื่อว่าสุนัขขานรกในนรกกลุ่มนี้เต็มไปด้วยสุนัขแล้วก็สุนัขก็เป็นสุนัขของนรกทั้งหลายไม่ใช่สุนัขตามที่มาอาศัยวัดเราเลี้ยงกันอยู่เป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่มากมีอยู่มากเป็นหลายฝูงปริมาณนับไม่ได้ที่มีไว้ก็เพื่อแต่ว่าที่ท่านจำแนกบรรดาสุนัขหรือว่าหมานรกพวกนี้ไว้มีอยู่5จำพวกด้วยกันคือ1หมานรกดำหรือหมาสีดำ2หมาสีขาว3หมาสีเหลืองหมาสีเหลืองนี่หมาพระมั้งน่ากลัวพระจะตกนรกไปเป็นหมาสีเหลือง4หมาสีแดง5หมาสีด่างนี่ท่านจำแนกตามพระบาลีไว้อย่างนี้ผมก็ว่าตามพระบาลีนะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาเรื่องที่เห็นนรกมาพูดให้ฟังหรือว่าผมไม่เห็นนรกจะเข้าใจว่าอย่างนั้น
ที่ผมเห็นตามหนังสือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนบรรดาหมานรกทั้ง5จำพวกนี้มีรูปร่างใหญ่โตมาก แล้วท่านบอกว่าน่าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกลัวแน่มันกัดไม่เลือกมันกัดไม่เลือกมันก็เหมาะสมกับบุคคลที่ด่าเขาไม่เลือกที่ว่าเขาไม่เลือกที่นินทาไม่เลือกสงสัยไม่เลือกเดี๋ยวไม่เลือกว่าใคร เห็นหน้าเขามาไรคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราทั้งหมดนี่พวกมันลงไปแล้วบรรดาหมาพวกนี้มันก็ไม่เลือกเหมือนกันบางทีเราทำไอ้คนเรานี่มันแปลกถ้าหากว่าจิตมันชั่วแล้วก็ถ้าบางทีใครเขาไปตำหนิตีเตียนเข้าว่าเราชั่วให้เราก็เลยชั่วใหญ่คิดว่าเราทำความดีคนที่เขามีความดีนะไม่มีใครเขาติแต่ว่าจะติเขาก็ไม่สะเทือนรู้อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกด่าถูกว่าถูกนินทาท่านก็เฉยในคนดีเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรจะชั่วแต่สำหรับคนชั่วบางทีก็ไม่ติไม่ด่าไม่ว่าคนนึกว่าเขาติเขาด่าเขาว่าตนเพราะอารมณ์จิตเป็นอกุศลท่านนั้นหลายพวกนี้ลงนรกไม่ต้องเรียกว่าไม่มีทางจะทำตัวยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะพ้นนรกดูอารมณ์ของนรกให้ดีนะท่านกล่าวต่อไปว่าย่อมถูกหมานรกไล่ขบกัดอยู่ตลอดเวลาไอ้เจ้าหมาในนรกนี่มันไม่มีเวลาพักจะหาเวลาที่มันนอนมันพักผ่อนนั้นไม่มีแล้วท่านกล่าวต่อไปว่าถึงภาวะอะไรถ้าเหมือนกับสัตว์หมาป่าที่มันไล่กัดเนื้อถ้าว่าอย่างนั้นแล้วนอกจากจะมีหมานรกดังกล่าวแล้วนรกคุมนี้นอกจากจะมีหมาท่านกล่าวว่านรกคุมนี้ก็ยังปรากฏว่ามีฝูงแร้งฝูงกาไอ้แร้งกานรกนี่ก็มาอีกแล้วมากเหมือนกันแร้งกานรกพวกนี้มันก็มีลักษณะประหลาดคือว่าปากของมันเป็นปากเหล็กและที่จริงของมันก็มีสภาพเป็นเหล็กลุกแดงเป็นไฟโชนปากเหล็กลุกแดงโชนเหล็กร้อนเท้าก็เท้าแดงโชนเป็นเหล็กไฟร้อนแลดูน่ากลัวหมาก็หมาท่านเลี้ยงมาอย่างนี้เสียเลยไม่ต้องไปแลดูก็ได้มันกลัวอยู่แล้วเมื่อมันเห็นสัตว์นรกพวกนี้เข้าก็พากันมาบินจิกที่ลูกตาบ้างจิกที่หูบ้างที่คอบ้างที่อกบ้างก็รวมความว่ามันจิกไม่เลือกก็แล้วกันไอ้หมาก็กัดไอ้ร่างกายก็จิกนี่ก็แย่ที่ทำให้ร่างกายของสัตว์นั้นนรกทั้งหลายเหล่านั้นกระจายมันได้เนื้อมันก็เคี้ยวกินแบบอร่อยแต่การทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเนื้อหมดไปแล้วเนื้อเกิดใหม่มันก็เล่นแบบนั้นอีกเนื้อหมดไปก็แทะกระดูกเกี้ยนไปแล้วก็เกิดใหม่แม้หมาก็แทะใหม่เจ้าแรงโยกามันก็จัดการใหม่ตามเรื่องจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมแม่ผมอ่านตอนนี้แล้วก็ใจเสียก็ดีเหมือนกันนะที่เราคุยกันแบบนี้สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิย่องลงไปดูบ้างอะไรแต่ความจริงท่านที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยผมจะบอกในอีทีให้ถ้าหากว่าถ้าจะลงไปในนรกก็ไปสำนักของพญายมไปดูบัญชีของเราเสียก่อนถามว่าบัญชีของเราที่มันจะต้องลงนรกนะมันมีอะไรอยู่บ้างและจะได้จัดการแก้ไขไม่ให้กำลังใจเป็นอย่างนั้นหรือว่าถ้าสงสารเพื่อนของท่านแล้วก็ถามก็ดูด้วยว่าบรรดาเพื่อนของท่านทั้งหมดเนี่ยใครมีบัญชีอยู่ในขุมไหนบ้างมีโทษประเภทไหนบ้างแต่ถ้ารู้แล้วเราก็จะมาบอกกันตรงๆนะเพียงรูปพูดเรียบเคียงว่าการกระทำอย่างนั้นอย่างนี้เขากล่าวว่าหรือว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าจะต้องมีโทษตกนรกขุมนั้นขุมนี้เป็นต้นแต่ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนดีเขาก็รับฟังแล้วก็เข้าใจมีความสะดุ้งใจแต่ว่าคนชั่วคนใจร้ายค
คนใจเลวอย่างพระเทวทัตหรือโกการิกะหรือว่าโลลุทายีคนประเภทนี้เอาฝานเข้าไปถากใจยังไม่รู้สึกดีไม่ดีอย่างโลลุทายีเนี่ยสอนชาวบ้านในทั่วบ้านทั่วเมืองชอบสอนพระไม่อยู่ด้วยให้เจริญพระกรรมฐานให้ลูกศิษย์นั่งปฏิบัติสมาธิแต่พอลูกศิษย์เริ่มปฏิบัติอาจารย์ก็นอนพอลูกศิษย์ปฏิบัติเป็นนานพอสมควรจะพักผ่อนอาจารย์ตื่นก็ไปดูแล้วเห็นลูกศิษย์นอนก็บอกว่าไอ้พระพวกนี้ขี้เกียจไม่ปฏิบัติความดีเอานี่คือว่าอย่างนั้นแต่ผลที่สุดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านี้ทนไม่ไหวไปหาพระพุทธเจ้าเรียนศึกษาพระกรรมฐานยังได้อรหัตผลแต่ว่าท่านก็อาจารย์ใหญ่ที่มีใจทรชนท่านไม่ได้อะไรเลยโลลุทายีไม่ได้อะไรตายแล้วตกนรกขุมไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงว่านรกขุมนี้ที่ถูกสุนัขบ้างแรงกาจิกบ้างท่านกล่าวว่าเพราะในชาติก่อนคือสมัยที่เป็นมนุษย์เขาเป็นคนปากกล้าสามานปากร้ายโทษเขาเป็นพานไม่ประมาณในวาจาระวังให้ดีนะครับวาจาเป็นของสำคัญคือไม่มีการประมาณในวาจาอยากจะว่าอยากจะติอยากจะด่าอยากจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจแล้วก็สามารถจะด่าบิดามารดาก็ได้ด่าตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์ก็ได้ด่าปู่ย่าตายายก็ยังได้ด่าพี่ชายพี่หญิงก็ยังได้ว่าใช้เจ็บให้แสบให้เขาสะเทือนใจหรือพอโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นแม้แต่ผู้ทรงศีลทรงธรรมเช่นสมณะชีพรามภิกษุสมณเณรก็ไม่เลือกด่าว่าตามชอบใจของตนแล้วไม่ด่าอย่างเดียวบางทีคนนั้นหลายที่เขาเข้ามาก็อยากจะทำตัวเป็นคนดีเป็นคนเด่นนินทาคนโน้นแคะไขคนนี้ตำหนิคนโน้นว่าคนนั้นทำไม่ดีคนนี้ทำไม่ดีแต่เขาไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแบบโลลุทายีเป็นอามาปากไม่ดีอย่างนี้เพราะผลทุจริตอันหยาบช้าทำไมอย่างนั้นจึงบันดาลให้มาเกิดในโลกขุมนี้ต้องเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมว่าพวกนี้ลงนรกขุมใหญ่มาแล้วคนลงด่าอย่างนี้เป็นปกติมีอารมณ์อิจฉาริษยาอย่างนี้เป็นปกติมีความระมัดระแวงสงสัยเป็นปกติคิดว่าคนนั้นเขาจะว่าเราคนนี้เขาจะด่าเราคนนั้นก็คิดประทุษร้ายเราอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์อกุศลเป็นอาจินตกรรมกรรมใดก็ตามถ้าเป็นอาจินตกรรมท่านบุคคลผู้นั้นตายจากความเป็นมนุษย์ถึงไม่จะบวชเป็นพระตลอดกาลตลอดสมัยก็ไปอเวจีมหานรกถ้ายิ่งเป็นพระยิ่งก็ไปง่ายสบายเพราะอเวจีเป็นที่ไปของพระในพุทธศาสนาอยู่แล้วนี่ต่อไปก็เป็นนรกขุมที่10ของยมโลกิยนรกไม่ยังนะนี่ผมอยู่อีกคืนเดียวก็ถึงโลกันแล้วแต่ความจริงโลกันก็เลยต้องกันไว้ก่อนคนนี้มันคงยังไม่ถึงขุมที่10มีนามว่ายันตประสานรกนรกขุมนี้เขามีไว้สำหรับลงโทษคนที่ทำร้ายคู่ครองเอาละสิบรรดาที่ชอบซ้อมผัวซ้อมเมียเนี่ยระวังให้ดีนะแต่พระเราก็คงไม่มีเมียไม่มีผัวกันนะเขาไม่ไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่านี่เป็นเมียของเราจะซ้อมสมอะไรก็ได้เป็นผัวของเราจะด่าเล่นสมอะไรก็ได้ความจริงจะด่าเล่นอะไรมันก็ทำได้จะซ้อมอะไรก็ทำได้ทำได้ตามสบายเพราะเป็นสิทธิของเราแต่ถ้าว่าพอตายแล้วทางนรกเขาก็ทำได้เหมือนกันเขาทำยังไงเดี๋ยวดูพระบาลีก่อนท่านกล่าวว่ายมโลกิยนรกขุมที่10แล้วก็ยมโลกท่านล่อยมโลก
ยมโลกนรกขุมที่10ซึ่งเป็นขุมสุดท้ายมีชื่อว่ายันตะปสานนรกในนรกขุมนี้ปรากฏว่ามีภูเขา2 ลูกเป็นภูเขานรกประหลาดคือเป็นภูเขายนต์หันมากระทบกันเสมอเป็นจังหวะดีเหมือนกันคือว่ากระทบกันตลอดวันไม่ขาดระยะพอสัตว์มาเกิดในนรกนี้แล้วนานิริยบาลผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันใหญ่โตก็จับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้โยนใส่เข้าไปในระหว่างภูเขาโยนทั้งสองขั้นภูเขานรกทั้งสองนั้นกระทบกันเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าว่าอย่างนั้นเมื่อถูกแล้วสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเหลือเป็นปกติอยู่ได้อย่างไรมาโถสำนวนทั้งใหญ่จริงๆเมื่อภูเขาบ้านใหญ่มันกระทบกันสัตว์มันก็แหลกก็เหลวหัวก็แตกขาก็หักแขนก็หักกระดูกก็เละไปตามๆกันละเอียดเนื้อหนังมันก็ไม่มีปนปี้ไปหมดเลือดก็ไหลโสมถ้าจะถามว่าตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่ตายเมื่อกระทบเวลาร่างกายมันแหลกมันก็เกิดใหม่ทันทีภูเขาก็เข้ามากระทบอีกเจ็บก็ถึงกับละเอียดไปหมดไอ้การละเอียดมันก็แย่อยู่แล้วเจ็บแสนที่จะเจ็บเพราะกับภูเขาแยกออกไปร่างกายเต็มเข้ามาตามเดิมไอ้เจ้าภูเขาก็มากระทบคนอื่นมันล่อกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอันว่าไม่มีสั่งทรายจนกว่าจะสิ้นกันนี่โทษที่เขาทำอย่างนี้มันก็แบบกับซ้อมคู่ครองนั่นแหละถ้าซ้อมคู่ครองได้เขาก็ซ้อมเราได้แต่ว่ากระทานนรกซ้อมไม่มีโอกาสที่จะโต้ตอบได้อันนี้สำหรับท่านบอกว่าการที่สัตว์ทั้งหลายมาเกิดในที่นี้เป็นสัตว์นรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาเป็นมนุษย์หญิงชายที่มีใจบาปหยาบช้าชอบตีชอบด่าคู่ครองของตนด้วยอำนาจของความโกรธเช่นสามีเมื่อโกรธปัญญาของตนขึ้นมาก็ตีบ้างเตะบ้างทุบบ้างประหารบ้างด้วยกำลังกายหรือถ้าไม่เช่นนั้นคนที่เป็นปัญญาในโกรธสามีขึ้นมาก็ด่าบ้างคว้าไม้ไล่ตีนไม้มีดไล่ฟันแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจเอาแล้วเถิดไอ้ประพฤตินอกใจนี่เขามีไว้ในสินทีนรกนี่ย่องนรกคนนี้ยังมาสติเขาอีกท่านบอกแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจไปคบหาสามีภรรยาของคนอื่นตามชอบใจไอ้เรื่องการเจ้าชู้นี่มันย่องเข้ามาทั้ง2 ขุมนี่สินทีนรกก็ลงโทษคนเจ้าชู้อยู่แล้วไอ้ขุมนี้ขุมปากขุมทำลายคู่ครองนี่ก็ย่อมมีการลงโทษเนื่องในการเจ้าชู้อีกต้องคิดเสียแล้วอันนี้ต้องคิดเป็นอันว่าเราไม่คิดกันดีกว่าทำไมจึงไม่ต้องคิดถ้าคืนคิดมันก็ไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าอาศัยที่มีจริยาตามแบบนี้เมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้อย่างสาหัสเป็นอันว่าเรื่องราวของยมโลกียนรกถ้าจะกล่าวกันไปพรรณนาให้มันถึงที่สุดเป็นจริงๆแล้วก็ท่านทั้งหลายสมองผุไปตามกันทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าขึ้นชื่อว่านรกเขาแปลว่าเร่าร้อนนี่จะพูดกันต่อไปถึงยมโลกียนรกผมก็ว่าพูดได้เหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่พูดกันดีกว่าขอโทษไม่ใช่ยมโลกียนรกโลกันตนรกที่เราต้องคุยกันใช้เวลามากหน่อยเอากันแค่นี้ก่อนก็แล้วกันแต่ยังไม่จบเวลามันยังไม่หมดถ้าเวลายังไม่หมดเลิกก็เสียระเบียบเป็นอันว่าในเมื่อเวลามันยังไม่หมดเราก็มาคุยกันถึงเรื่องนรก
ว่าคำว่านรกเป็นแดนที่สร้างความเร่าร้อนถ้าหากว่าเราทั้งหลายเคยสร้างความชั่วมาในการก่อนวันนี้หาทางหลีกกันสักนิดหนึ่งเป็นนั้นว่านรกแต่ละขุมที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดผมเข้าใจว่าท่านผู้รับฟังคงจะมีความรู้สึกว่าเจ้านรกนี่มันหนักมากยังไงก็ไม่พ้นแต่ว่าถ้าหากว่าท่านทั้งหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ไม่ต้องหนักใจเพราะอะไรเพราะว่าคำสอนที่สอนท่านมาท่านจำได้หมดไหมแล้วจำได้ปฏิบัติได้แล้วหรือยังถ้าปฏิบัติไม่ได้มันก็เป็นกรรมของสัตว์ผมเองก็มีสภาพเหมือนพญายมเหมือนกันพญายมท่านบอกว่าเวลาที่สัตว์นรกลงไปแต่ว่าสัตว์ตนใดท่านถามถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์ที่ใช่ประโยชน์ถามถึงบาปถ้าไม่ปฏิเสธก็เป็นอนุว่าท่านผู้นั้นมีบาปเช่นนั้นจริงถ้ามีการปฏิเสธก็ต้องถามว่าก็ต้องทราบว่าคนนั้นจับมาผิดตัวในเมื่อเขาไม่ปฏิเสธความชั่วที่เขาทำแสดงว่าเขาทำจริงพญายมท่านมีจิตประกอบด้วยความเมตตาปราณีตั้งใจจะโปรดบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ให้มีความสุขพ้นทุกข์เสียก่อนจึงได้ย้อนถามมาถึงกรรมที่เป็นกุศลว่าอะไรบ้างที่เป็นบุญกุศลที่เธอทำไว้แต่ความจริงท่านก็ถามตามบัญชีที่ตนทำไว้นั่นเองถามหนึ่งครั้งคือถามตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่ถามค่อยๆถามให้นึกได้รอบที่หนึ่งยังนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามไปรอบที่สองรอบที่สองนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สามถ้ารอบที่สามนึกไม่ได้ท่านก็บอกว่าจนใจเหลือเกินถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยไปตามผลของกรรมก็เลยต้องไปเสวยผลในนรกนี่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายเวลานี้ท่านประกาศตนเป็นสากยบุตรพุทธจิโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทั้งพระทั้งเณรทั้งฆราวาสผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันที่มาประพฤติพรหมจรรย์คำว่าพุทธพรหมจรรย์แปลว่าพุทธประพฤติเสริฐนี่แนวทางในการที่เป็นบาปอกุศลแต่ละคนอาจจะฟังแล้วคิดว่าพ้นไม่ได้แต่ว่าทางพ้นมีอยู่ตามในที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสถึงสุปฏิทิตาเทพบุตรเขาทำบาปหยาบช้าในที่สุดมีโทษถึงอเวจีมหานรกถ้าออกจากอเวจีแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารผ่านยมโลกยนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนง่อยตาบอดหูหนวกเป็นคนบ้าแต่ถ้าว่าก่อนที่สุปฏิทิตาเทพบุตรจะตายกลับเอาใจไปนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาแทนที่จะลงนรกก็ไปสวรรค์ไปพบองค์สมเด็จพระทรงทันเทศโปรดอีกครั้งเดียวเป็นพระโสดาบันเป็นอมฤตนรกไม่ไปแต่ถ้าว่าหากว่าท่านหลายจะไปตั้งใจคิดว่าเราจะหนีนรกเวลาที่ใกล้จะตายไม่มีผลเพราะอารมณ์จิตมันเป็นอกุศลดีไม่ดีมันจะลากเราไปนรกเสียก่อนฉะนั้นท่านหลายถ้าเชื่อในองค์สมเด็จพระชินวรเป็นสาวกจริงๆทำใจให้มันเป็นสุขให้จิตมันตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ทั้งกลางวันกลางคืนอย่าทำตนเป็นคนใจไม่ดีปากไม่ดีกายไม่ดีเดี๋ยวเขาจะบอกว่าอย่าทำตนเป็นคนใจเสื่อมอะไรเสื่อมก็ไปหาความที่กรรมที่เป็นอกุศล
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หนีไม่พ้นถ้าว่าท่านนั้นหลายต้องการจะหนีจริงๆก็เจริญกรรมฐานให้จิตมันทรงตัวเป็นกำลังฌานมีความไม่ประมาทในด้านของความดีถ้าทรงจิตอย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานตายแล้วไปนรกไม่ได้แต่อย่างนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนกันฌานโลกีถ้าทางที่ดีแล้วก็รักษากำลังใจไว้สักนิดแต่จิตใจไว้เสมอถึงสังโยชน์3รายการ1สกายทิฏฐิมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะตายแต่เราก็ไม่ประมาทในชีวิตมีความเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่สงสัยรักษาศีลเป็นปกติไม่ยอมให้ศีลขาดแม้แต่ตัวจะตายเท่านี้ละบรรดาท่านนั้นหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกว่าพระโสดาบันเป็นอันว่านรกทุกขุมไม่มีโอกาสจะลงโทษท่านสำหรับวันนี้มองดูเวลาจะเลยไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ขอต้องยุติไปก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานเป็นกรรมฐานต่อไปคนที่เป็นพัญญาเมื่อโกรธสามีขึ้นมาก็ด่าบ้างคว้าไม้ไล่ตีนไม้มีดไล่ฟันแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจเอาอยู่แล้วเถอะไอ้ประพฤตินอกใจนี่เขามีไว้ในสิมพีนรกนี่ย่องนรกคนนี้ยังมาสติเขาอีกท่านบอกแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจไปคบชู้คบหาสามีภรรยาของคนอื่นตามชอบใจไอ้เรื่องการเจ้าชู้นี่มันย่องเข้ามาทั้งสองขุมสิมพีนรกก็ลงโทษคนเจ้าชู้อยู่แล้วไอ้ขุมนี้ขุมปากขุมทำลายคู่ครองนี่ก็ย่อมมีการลงโทษเนื่องในการเจ้าชู้อีกบรรดาท่านเพื่อนแทนธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทแต่ความจริงวันนี้คอยังไม่ดีมากถ้าการพูดคละกันไปมากหรือเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าป่วยหนักไปหน่อยวันนี้ตอนกลางวันก็ต้องนอนเกือบวันแต่ได้ว่ามาถึงเวลาแนะนำกันก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะว่าถือว่าขันธ์ห้าไม่มีความสำคัญวันนี้จะได้นำเอานรกพิเศษซึ่งไม่นับเนื่องไปด้วยในนรก8ขุมหรือว่านรกบริวารและยมโลกียานรกพิเศษขุมนี้มีนามว่าโลกันตะนรกคำว่าโลกันตะแปลว่าอยู่ที่สุดของโลกจัดเป็นนรกขุมพิเศษและท่านกล่าวว่าเป็นนรกขุมใหญ่ลักษณะของนรกขุมนี้มีอาการแปลกประหลาดกว่านรกของคนอื่นเพราะว่านรกขุมอื่นมีการลงโทษด้วยความร้อนแต่ถ้าว่านรกขุมนี้มีการลงโทษด้วยความเย็นนี่ต่างกันตรงนี้ และสถานที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่เรียงรายกับบรรดานรกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วท่านบอกว่าอยู่นอกจักรวาลคำว่าจักรวาลก็คงจะเป็นจักรวาลของนรกคือสถานที่ตั้งของนรกขุมนี้อยู่ในระหว่างโลกทั้งสามท่านกล่าวว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเหมือนว่ากระดอกปฐมชาติ3ดอกกระดอกบัวภาษาบาลีท่านเรียกดอกปฐมชาติผมก็ไม่เคยชอบพูดไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกันแต่ว่าจะไปค้านท่านไม่ได้แล้วก็ว่าของเราแบบไทยๆแล้วท่านบอกว่าเหมือนกับดอกบัว3ดอกเอามาตั้งติดกันเข้าก็จะเกิดมีช่องว่างในระหว่างกลางจักรวาลต่างๆก็ตั้งชิดติดกันเช่นเดียวกับดอกบัวเช่นนั้นท
ที่ตรงท้องว่างนั่นแหละเป็นสถานที่ตั้งของโลกันตนรกแปลว่านรกอันอยู่ที่สุดของโลกจักรวาลเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันรู้เรื่องไหมถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็จะบอกให้สำหรับโลกันตนรกนี้ผมขออธิบายอีกหน่อยหนึ่งก็เราจะมาเปรียบเทียบกันคือท่านบอกว่าอยู่ที่สุดของโลกมันอยู่ที่สุดของโลก3โลกคือ1เทวโลก2มนุษย์โลก3นรกหรือยมโลกียโลกให้ยมโลกเป็นนรกโลก3โลกนี่มาตั้งกันแล้วจุดช่องว่างมันก็มีอยู่ตรงระหว่างที่จะชนกันตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของโลกันตนรกและก็โลกันตนรกนี้ไม่นับเนื่องเข้าในนรกอะไรทั้งหมดเป็นนรกขุมพิเศษที่ลงโทษเป็นพิเศษบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ถูกลงโทษจากโลกันตนรกแล้วก็จะเข้าไปเสวยทุกขเวทนาต่อไปในเวทีมหานรก แล้วก็ดูว่าโทษของเขาเป็นยังไงมาว่ากันตามภาษาที่บาลีต้องกล่าวไว้เสียก่อนท่านกล่าวว่าในโลกันตนรกนั้นมีความมืดท่านล่อท้ายเป็นที่ยิ่งเลยผมไม่ยิ่งกับท่านละเอากันมืดตื้อไม่มีแสงสว่างจากเดือนจากดาวจากแสงพระอาทิตย์เป็นสถานที่ที่มืดมนจริงๆท่านเลยหลอกสับพับกันแบบนี้ผมก็รำคาญไม่อ่านก็ไม่ได้สามารถห้ามเสียซึ่งความมันเกิดขึ้นแห่งจักษุวิญญาณเลยไม่ต้องรู้เรื่องกันเป็นอันว่ามองอะไรไม่เห็นทั้งหมดง่ายๆดีกว่าไม่มีดาวไม่มีเดือนไม่มีแสงพระอาทิตย์แต่แสงที่จะปรากฏในโลกนี้ได้ก็คือแสงของพระพุทธเจ้าในขณะใดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมพุทธญาณวันไหนวันนั้นจะปรากฏว่าแสงขององค์สมเด็จพระจอมไตรลอดเข้าไปสู่ในโลกนี้นิดหนึ่งแวบหนึ่งเหมือนกับสายฟ้าแลบนี่แปลว่าโลกนี้จะมีแสงแค่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นท่านกล่าวต่อไปว่าบรรดาสัตว์ที่จะเกิดในโลกันตนรกนี้มีร่างกายใหญ่โตชอบลงท้ายว่ายิ่งนักนะผมไม่นักกันนั่นละแล้วก็มีเล็บมือเล็บเท้ายาวในลงท้ายว่าหนักหนาด้วยผมไม่เอาเขาตัดออกแล้วก็ต้องมีเล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่คือใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขาเป็นนั้นว่าโลกันตนรกนี้ขออธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเขาลูกใหญ่จริงๆแล้วก็อยู่ที่สุดของโลกถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิเวลาที่จะไปดูโลกนี้สำหรับโลกันตนรกนี้จะบอกให้ตั้งศูนย์จุดไว้ว่าเราจะไปทางด้านทิศตะวันออกเมื่อเดินไปตามทางทิศตะวันออกจะไปพบทาง4แพร่งคือจากที่เราเดินไปสายหนึ่งแล้วมีทางขึ้นทางซ้ายเป็นทางเดินค่อยๆไล่ขึ้นไปสายหนึ่งอีกสายทางขวาจะเป็นทางชันจากนั้นไปทางจะลู่ลงต่ำค่อยๆโชยลงต่ำถ้าถึงที่สุดทางนั้นจะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งเป็นช่องว่างเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เทวโลกและยมโลกเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ผิดต้องขออภัยมันยังเรออยู่ในจุดนั้นเราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่ภายในเป็นถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารมากมองเข้าไปภายในจะมีแต่ความมืดหาแสงสว่างไม่ได้เลยแต่ถ้าว่าอาศัยที่เราใช้อธิสมานกายที่เป็นทิพย์
อาทิตย์สมานกายนะเสียงผมไม่เป็นเรื่องในวันนี้ เรามีอาทิตย์สมานกายที่เป็นทิพย์มีอารมณ์ทั้งหมดเป็นทิพย์เราก็สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำใหญ่นั้นได้คือโลกันตนรกแล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็นว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายมีร่างกายใหญ่โตมีเล็บมือเล็บเท้ายาวใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถ้ำไต่ไปไต่มาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกันไม่ระหว่างถ้ำนั้นมีความเย็นสูงมากผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นี้ได้เครื่องทำความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทำน้ำเป็นน้ำแข็งได้ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลกันตนรกนี่มันเย็นจริงๆที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกในโลกนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจเธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุดในสมัยที่เป็นมนุษย์สำหรับความเย็นของบรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่เก็บไว้ก่อนรู้ว่าจะพูดถึงลักษณะของสัตว์ในถ้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึกเราก็จะเห็นน้ำใสเต็มไปด้วยความเย็นน้ำนี่เย็นมากแต่ความเย็นของน้ำนี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้ำแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วยเหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้นแต่น้ำเย็นนี่มันเป็นน้ำกรดที่มีความคมจัดลองคิดดูเย็นจัดหนาวจัดมีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลายร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียวบรรดาสัตว์ทั้งหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัสนี่มาพูดถึงอาการของสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้ที่ตกนรกกลุ่มนี้ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกันกับโลลวนรกหรือมหาโลลวนรกนรกทั้งสองนี้ยังมีปริมาณของสัตว์นรกน้อยกว่าโลกันตนรกถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรกผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกันถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิพย์นี่ผมพูดนี่แนะนำให้ท่านที่ได้มโนมยิทธิรู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้องที่กล่าวตามพระบาลีพระบาลีเนี่ยท่านพูดไว้ไม่ผิดถ้าบังเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นนั่นคือเราเป็นผู้ผิดเพราะว่าเรามีอารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติจับเรื่องพวกกล่าวเรื่องราวนี่มาคือพระพุทธเจ้าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหิวเพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภคต่างคนต่างไต่ไปตามข้างๆขอบของของถ้ำใหญ่บรรดาแง่หินนั่นหลายที่เต็มไปหมดมันมีแง่หินเต็มฝั่งแง่หินที่ปรากฏออกมาก็เป็นแง่หินที่เต็มไปด้วยความคมเชือดเฉือนร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวว่าเลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลาเธอทั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผลาญไม่ใช่ความร้อนถูกความเย็นเผาผลาญเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่หินนั่นหลายที่กำลังจะทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลเวอะหวาดเจ็บ
ก็ต้องการจะไต่ไปเพื่อหนีให้พ้นจากความคมของแง่หินแล้วว่าอย่าไปทางไหนก็ตามจะไปเกาะหินอันไหนก็ตามมันก็คมบาดตนอยู่นั่นคือมันไหลก็กระเสียกระสนเพื่อจะหนีความคมของหินเป็นนั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโสมกายความหนาวเหน็บเจ็บทรวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องครวญครางหาแต่ว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้ได้การไต่ไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นไต่ไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตนต่างคนต่างกระเสือกกระสนไปเพื่อจะพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตนบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสท่านปรากฏว่าต่างสัตว์ขลับบางตนไปกระทบเป็นเข้าเมื่อกระทบร่างกายของซึ่งกันและกันร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหินมันมีความนุ่มนิ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความหิวอยู่แล้วก็เข้าใจว่าของทั้งหลายเหล่านั้นที่เรากระทบเป็นอาหารต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิกเนื้อซึ่งกันและกันเมื่อได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิกเนื้อซึ่งกันและกันก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กินเห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักทีไอ้มือแต่เท้ามันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหินปล้ำกันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ำเมื่อหล่นลงไปในน้ำเราจะเห็นแค่แสนน้ำที่เต็มไปด้วยความใสด้วยความเย็นมีควันพุ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นน้ำกรดค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยแต่ว่าเร็วมากมองไปชั่วเวลา 2-3 นาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนังเหลือแต่กระดูกก็ดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้ก็ไม่ตายมีการแสบหนักขึ้นในไม่ช้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความเย็นและความแสบยังปรากฏบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็วิ่งก็ว่ายจะเสียกระสนเข้าหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแปบเดาบางตัวก็ว่ายไปหากลางโน่นกลางถ้ำกว่าจะไปหาไอ้ผาดินถ้ำได้ก็แสนจะลำบากตอนนั้นถ้าเจอกันเข้าก็จิกเนื้อกันกินในน้ำอีกปล้ำกันไปปล้ำกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกันตอนนี้น้ำกรดก็แผลงฤทธิ์ใหม่ค่อยๆทำลายเนื้อและหนังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่กำลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งหมดตัวเหลือแต่กระดูกล่อนจ้อนกระดูกก็ดิ้นเร่าดิ้นไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไงมันดิ้นสุดฤทธิ์แต่ครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่ตอนนี้ว่ายมาว่ายไปไปเกาะฝั่งได้ก็ตายขึ้นไปข้างเขาก็ถูกความคมของบรรดาหินนั่นหลายเหล่านั้นบาดเอาเลือดไหลโสมนี่เป็นลักษณะของสัตว์นรกในโลกันตนรกผมก็ขอพูดย่อพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางของบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนยิทธิจะได้หาทางสู่ไปที่นั้นไปหาทางพิสูจน์คำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีและความชั่วที่บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตนรกนี้เป็นนรกขุมเย็นผมบอกท่านแล้วว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกก็ตกเพราะความเย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็นไอ้กรรมก็คือกรรมอกตัญญูไม่รู้คุณคน
และก็ไม่มองเห็นโทษของคนท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ก่อกรรมทำขืนไว้ที่จะต้องตกเป็นนรกขุมนี้ก็คือเคยประกอบกรรมที่ร้ายกาจหยาบช้ามากได้แก่การประทุษร้ายบิดามารดาและการทรมานบิดามารดาด้วยการปราศจากความกตัญญูรู้คุณความจริงคุณของบิดามารดานี่เหลือล้นถ้าเราไม่มีบิดามารดานี่เราลองคิดว่าเราจะมีร่างกายของเราขึ้นมาได้ไหมไม่เหมือนกับคนจังไรที่คิดว่าบิดามารดานี่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิดแต่เราก็เกิดความจริงหาว่าเราไม่ตั้งท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิดเราเกิดมาทำไมเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าท่านไม่รักไม่เมตตาเราท่านปล่อยเราก็ตายคลอดมาแล้วถ้าไม่สนใจเราก็ตายแต่ว่านี่ท่านผู้มีคุณเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทีปรากฏว่าลูกน้อยนี้เกิดขึ้นในครรภ์ของมารดาก็ประคับประคองบิดาก็พยายามทนุถนอมไม่ให้มารดาทำงานหนักเกรงว่าลูกน้อยในครรภ์จะตายนี่เจตนาของบิดามารดาดีขนาดนี้จะมานั่งพูดถึงคุณอีก3 ปีก็ไม่จบเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนชอบบูชาคุณบิดามารดานี่ไม่ใช่อวดและบูชาคุณบุคคลผู้มีคุณแม้แต่ให้ข้าวให้น้ำกินเพียงแค่ข้าวต้มสักกระบวยก็สวยสักปีน้ำสักหยดหนึ่งนี้เราก็ต้องถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณแต่บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มาตกนรกนี้ไม่ได้มองเห็นคุณงามความดีของบิดามารดาเขาจึงบอกว่าเขาเย็นมากใจเขาเย็นจนกระทั่งไม่มีความรู้สึกว่าบิดามารดามีคุณสามารถจะทรมานท่านได้กลั่นแกล้งท่านได้มีความอกตัญญูเห็นว่าบิดามารดาเลวกว่าตนได้แล้วท่านบอกว่าเหมือนกับคนมีตามืดมองไม่เห็นคุณนี่ประการหนึ่งอีกประการหนึ่งที่กล่าวว่าเป็นคนที่หาคุณไม่ได้ในแต่การคิดประทุษร้ายแต่บุคคลผู้มีคุณคือมีครูบาอาจารย์เป็นต้นครูบาอาจารย์ที่สอนตนให้มีความรู้คำว่าครูนี่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่ในโรงเรียนคนที่แนะนำสั่งสอนให้เรารู้จักดีรู้จักชั่วจะเป็นคนสูงสุดตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมาถึงคนยากจนเข็นใจขอทานก็ตามทีอันนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าเป็นผู้มีคุณคนที่ให้วิชาความรู้เราและเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรานะคำว่าเราที่จะหาเกณฑ์ว่าบรรดาพวกท่านนั้นหลายเป็นสัตว์ในโลกันตนรกแล้วก็ซวยจัดหรือว่าพวกเราใครบ้างที่มีความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นจะไปก็ตามใจเธอนะแต่ผมไม่อยากให้ท่านไปถ้าไปชมแล้วก็ไปจะไปอยู่นะพยายามพิจารณาใจของเราให้ดีรวมความว่าสัตว์นรกที่มาตกในนรกขุมนี้ก็เป็นสัตว์ที่ประกอบไปด้วยความอกตัญญูไม่รู้คุณคือไม่รู้คุณความดีของบิดามารดาประการหนึ่งไม่รู้คุณงามความดีของบรรดาครูบาอาจารย์นี่อย่าลืมนะผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นครูในโรงเรียนแม้แต่เพียงเด็กเล็กๆแค่ชี้หนทางที่เราหลงบอกความไม่เข้าใจที่เราไม่เข้าใจอยู่ให้เราเกิดความเข้าใจแม้แต่คำเดียวคนประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นครูแล้วก็ครูนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามีคุณอย่างยิ่งเราจะได้เห็นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุโธโสมเวลานั้นมีคนจะมาสอนอัตถธรรมแก่พระองค์แต่ว่าเขาเป็นคนจนเมื่อเวลาเข้าไปศึกษาธรรม
เพียงข้อธรรมะคำสอนเพียงแค่4 บาทเป็นคาถาบทหนึ่งเท่านั้นองค์สมเด็จพระพักตร์วันซึ่งเป็นกษัตริย์ก็ทรงให้ครูนั่งบนพระแท่นที่พระองค์เคยประทับแล้วก็พระองค์ก็ทรงเสด็จมานั่งกับพื้นข้างล่างด้วยการบูชาครูในองค์สมเด็จพระบรมครูมีความกตัญญูรู้คุณทั้งเพียงนี้แต่ว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มาเกิดในโลกันตนรกนี้ไม่มีการรู้สึกในคุณของบุคคลผู้มีคุณคือได้แต่ครูบาอาจารย์สามารถจะทำลายครูบาอาจารย์ได้ทุกอย่างและทำลายบิดามารดาได้ทุกอย่างพ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ลืมคุณของท่านทรมานท่านได้นินทาว่าร้ายท่านได้อิจฉาริษยาท่านได้ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิทยาการต่างๆก็เช่นเดียวกันมองไม่ได้เห็นความดีของครูบาอาจารย์เป็นคนจอมอกตัญญูไม่รู้คุณคนสามารถจะทำลายความดีของครูบาอาจารย์ให้พินาศไปตามความเจตนารมณ์ของตนเช่นพระเทวทัตแต่ว่าพระเทวทัตมันยังมีความดีกับพวกนี้อยู่เพราะก่อนที่จะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมครูจึงเลี่ยงไม่ต้องตกนรกขุมนี้ไปลงอเวจีมหานรกเพราะตอนนั้นมีความรู้สึกตนว่ามีความผิดมีการขอเข้ามาโทษต่อพระบรมครูนี่เป็นอันว่านรกขุมนี้เป็นที่อยู่ของคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนคือไม่รู้จักสภาวะของคนสามารถทำลายล้างจิตใจคือทำลายความดีของบุคคลผู้มีคุณมีบิดามารดาเป็นต้นได้คนประเภทนี้ไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกชั่วผมยิ่งกล่าวว่าเขามีโทษในความเย็นคือใจเขาเย็นเกินไปจนกระทั่งไม่มีความรู้สึกอะไรว่าโทษอันใดที่มันจะเกิดกับเราเพราะอาศัยการอกตัญญูไม่รู้คุณคนนี้ไม่มีสำหรับเขาผมจะเรียกว่าเขาเย็นไม่มีความร้อนอรบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายการที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงแนะนำมาอย่างนี้รับฟังแล้วก็ฟังกันไปก่อนเพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัยในการแนะนำขององค์สมเด็จพระชินวรจงใช้มโนมยิทธิติดตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปดูจะได้ทราบชัดว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูจริงหรือไม่จริงเพียงใดจะว่ากันไปเวลามันก็หมดแล้วในวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลายที่เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีหรือความชั่วที่บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตนรกนี้เป็นนรกขุมเย็นผมบอกท่านแล้วว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกก็ตกเพราะความเย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็นไอ้กรรมก็คือกรรมอกตัญญูไม่รู้คุณคนและท่านบรรดาท่านพระธรรมิกะทั้งหลายและบรรดาทโยคาวจรทั้งหลายเวลาการที่จะเจริญพระกรรมฐานยังไม่มาถึงแต่ถ้าว่าเวลานี้ก็เป็นเวลารายการก่อนพระกรรมฐานสำหรับเรื่องนรกก็ได้กล่าวให้กับบรรดาท่านทั้งหลายตามพระบาลีเห็นว่าเป็นการสมควรเพราะว่าเรามายับยั้งกันถึงล่างขั้นโลกันตนรกแต่ความจริงเรื่องราวของนรกนั้นที่กล่าวมาแล้วก็เป็นเพียงหัวข้อย่อๆเท่านั้นถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความสนใจในด้านนรกสวรรค์จริงๆก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่สุสมณเณรทั้งหลายพยายามฝึกฝนตนให้ได้มโนมยิทธิหรือว่าทิฏฐิกุญาณ
การปฏิบัติทำตนให้เข้าถึงมโนวิธิหรือทิพยคุญาณนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงตรัสไว้อย่างนี้คือหนึ่งทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วนรักษากำลังใจในด้านของความดีคือหนึ่งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะพอใจในความดีที่เราจะพึงปฏิบัติ วิริยะมีความภาคเพียรไม่ท้อถอยจิตตะตั้งใจไว้เสมอวิมังสาใช้ปัญญาใคร่ครวญพิจารณาผลแห่งการปฏิบัติแต่ความจริงการปฏิบัติในสำนักของเราได้รับการรับฟังคำแนะนำกันอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังมีบุคคลบางท่านมากล่าวว่ามีพระบางรูปที่ทำตนคล้ายไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้องค์ผมก็จะไม่กล่าวชื่อแต่บางทีเจตนาของท่านจะบริสุทธิ์แล้วการกระทำอาจจะพลั้งพลาดไปนิดหน่อยฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายควรระมัดระวัง เพราะว่าคนที่เขามาในสถานที่ของเราก็มีจิตใจไม่เสมอกันขอทุกท่านหมายผมก็ไม่อยากจะพูดไม่รู้จะพูดยังไงเราฟังกันทั้งระเบียบเราฟังกันทั้งวินัย ธรรมะปฏิบัติสอนกันมาถึงขั้นปณิพพานได้ขอท่านหลายจงระมัดระวังในจริยาของตนจงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าเราเป็นคนดีแล้วก็ลืมมองความชั่วเคยพูดไว้เสมอว่าอัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองไว้เสมอกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนเข้าไว้จึงว่าท่านจริยาบางอย่างที่มามีบางท่านมากล่าวว่าพระอยู่ที่ไหนก็เลยตอบเข้าไปบอกว่าพระอยู่ที่จิตใจที่มีความประพฤติปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่หัวโล้นหรือว่าห่มผ้าเหลือง ท่านผู้นั้นมากล่าวว่าพระบางท่านที่ผมคิดว่ามีจริยาไม่ใช่พระมีอยู่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าองค์ไหน ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจิตด้วยการปฏิบัติของท่านอย่าทำอะไรละหลวมเกินไปจนเข้าใจว่าเราทำความดีจนทั้งเป็นเหตุให้บรรดาประชาชนทั้งหลายเขามีความเข้าใจแล้วว่าเราไม่เป็นพระอันนี้เป็นโทษอย่างหนัก แล้วก็จงอย่าโทษเขาเพราะคนทุกคนเขามีปัญญาต่อจากนี้ไปก็จะขอนำเรื่องเปรตมาพูดให้ท่านฟังการนำมาเรื่องทั้งหลายเหล่านี้มาเล่าให้ฟังก็นำมาจากบาลีในตอนนี้ก็จะขอปรารภสักนิดหนึ่งว่าเมื่อวันที่12กันยายน2520นี้ได้มีโอกาสเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้กราบทูลให้พระองค์ทรงทราบว่าการพูดธรรมะก็อาศัยบาลีพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตรัสว่ากลัวชาวบ้านเขาด่าหรือยังไงได้ถวายพระพรพระองค์ไปว่าไม่ใช่กลัวชาวบ้านด่าแต่ว่าต้องการให้เป็นตำราสำหรับเรื่องราวของไตรภูมิหรือว่าเรื่องนรกสวรรค์พรหมนิพพานมนุษย์โลกท่านเรียกว่าไตรภูมิก็จัดว่า1ภูมิของนรก2ภูมิของมนุษย์3ภูมิของสวรรค์อันนี้เป็นไตรภูมิคือ3อย่างก็จะขอนำเอาเหตุการณ์ทางพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสมาพูดให้ท่านฟังจะได้มีอารมณ์ไม่เฝือถ้าหากว่าผมจะใช้อารมณ์ของผมจริงๆก็ทำได้
แต่มันจะกลายไปอวดอุตริมนุษยธรรมไปยิ่งของดเว้นไว้สำหรับเรื่องราวของเปรตก็จะขอนำเอาเปรตประเภทที่ท่านนั้นหลายอาจจะไม่ได้คิดว่าจะเป็นเปรตมาเล่าสู่กันฟังเป็นอันดับแรกซึ่งกล่าวไว้ในบาลีว่าในสำนักแห่งพระราชาธิบดีทรงพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ลำบากเท้าเธอทรงปกครองมคธรัฐจัดว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่นับถือพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงปกครองในมคธหรือที่เรียกว่ากรุงราชคฤห์ท่านกล่าวในบาลีว่ามีบุรุษผู้ทรงมีปัญญาความรู้ผู้หนึ่งซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงแต่งตั้งให้มีตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาชำระอัตถคดี คนประเภทนี้สมัยนี้เขากล่าวว่าท่านผู้เป็นปัญญาชนท่านผู้นี้ในตอนต้นก็มีอุดมการณ์ดีในฐานะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาใหม่ๆก็มีความซื่อสัตย์สุจริตทำกิจด้วยความซื่อตรงไม่มีความประสงค์ในการที่จะคดโกงอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าท่านทั้งหลายตำแหน่งผู้พิพากษาถ้าได้กล่าวกันไปทีหนึ่งเขาเรียกว่าตำแหน่งเงินตำแหน่งทองตำแหน่งนี้ถ้าทรงกำลังจิตใจไม่ดีก็เหมือนกับพระเราเหมือนกันก็อาจจะมัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุขได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องมีคนมางอนง้อมากราบมาไหว้มาขอความกรุณาถ้าความกรุณาของท่านนั้นเป็นไปตามด้วยความสุจริตก็ใช้ได้แต่ถ้าว่าเงินทองเป็นของไม่เข้ากับใครท่านกล่าวว่าลาภย่อมทำลายคนชั่วเป็นลาภสการะเป็นเหตุฆ่าคนชั่วทำจิตให้เมามัวลืมความดีที่จะพึงประพฤติปฏิบัติหรืออาจจะลืมอุดมการณ์เช่นเดียวกับอมาตย์คนนี้ท่านกล่าวว่าต่อมาในภายหลังเมื่อมีคนเข้ามาหาบ่อยๆต้องความเป็นยุติธรรมไอ้คำว่ายุติธรรมนี่ความจริงมันก็ไม่ใช่คือเขาเป็นความเขาต้องการชนะก็มากราบมาไหว้เอาเงินทองมาให้อาศัยที่ท่านเป็นคนใจอ่อนมีเมตตาในด้านความชั่วต่อมาจิตใจของตัวก็เกิดในความโลภเข้ามาครอบงำจิตติดในทรัพย์สินเป็นสำคัญเกิดมีความประพฤติทุจริตในหน้าที่คดีใดที่ควรจะแพ้แต่ถ้าให้เขาให้เงินมากก็ตัดสินให้ชนะคดีใดที่ควรจะชนะแต่ถ้าว่าไม่ให้เงินก็ตัดสินให้แพ้ท่านกล่าวว่ารับสินบนกลายเป็นคนมีความชั่วช้าอย่างสาหัสไม่สมกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงไว้วางพระราชหฤทัยถ้าได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ท่านจะไปนั่งดูคนทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้อาศัยที่พิพากษาในตุลาการเป็นผู้แทนพระองค์ตัดสินอธิคดีต่างๆเรียกว่าอย่างในสมัยนี้เขาถือว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจทางศาล แต่ความจริงถ้าพระมหากษัตริย์ทรงชำระความจริงๆผมว่าท่านไม่เห็นแก่เงินแก่ทอง
เพราะว่าท่านที่เป็นกษัตริย์ทุกท่านเข้าถึงจุดแห่งความอิ่มคืออิ่มในยศถาบรรดาศักดิ์ยศใดๆที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ายศพระมหากษัตริย์ไม่มีและพระมหากษัตริย์ก็เป็นที่เทิดทูนของปวงชนทั้งหลายที่มีความเคารพในฐานะที่พระมหากษัตริย์ทุกท่านทรงไปด้วยทศพิธราชธรรมมีความเมตตาจิตเป็นปกตินี่เมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวไม่สามารถจะพิพากษาอธิคดีได้ก็แต่งตั้งคนที่คิดว่าเป็นบัณฑิตคือคนรู้มีความดีประพฤติดีประพฤติชอบแต่เขายังเป็นคนในบรรดาท่านทั้งหลายคำว่าคนมันแปลว่ายุ่งในเมื่อเงินเข้ามามากๆมันก็ยุ่งความจริงน่าจะโทษเงินไม่น่าจะโทษคนเงินเข้ามามากกำลังใจของคนก็เป็นอกุศลนี่บรรดาพระของเราก็เหมือนกันระมัดระวังให้มากอย่ามัวเมาในทรัพย์สินอย่ามัวเมาในอำนาจวาสนาอย่ามัวเมาในการสักการะบูชาอย่าเป็นเช่นเดียวกับท่านมหากบิณฑ์ในความจริงพวกเรานี่ไม่น่าจะมีใครเข้ามาตำหนิแบบนั้นนะท่านหลายรับทราบไปด้วยว่าเวลานี้มีคนบางคนเขามาวิพากษ์วิจารณ์ต่อหน้าผมว่าพระของเราบางท่านมีจริยาเหมือนไม่ใช่พระแต่ผมก็ไม่ทราบว่าใครเขามาพูดว่าพระอยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวโล้นห่มผ้าเหลืองหรือว่าอยู่ที่ไหนพอฟังอย่างนี้ผมก็รู้สึกสะเทือนใจสะเทือนไม่ใช่ตกใจรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนดีมีที่ไหนคนชั่วมีที่นั่นเป็นนั้นว่าพวกเราทุกท่านระมัดระวังผมคิดว่าท่านทั้งหลายคงไม่มีเจตนาชั่วแต่การกระทำตัวของท่านอาจจะพลาดพลั้งไปเห็นให้จนกระทั่งให้เขาคือมีความเข้าใจว่าเราไม่ใช่พระก็ระวังนะครับระวังอย่าให้เขาชี้ตัวให้ผมทราบถ้าชี้ตัวนี้เขาไม่ได้พูดถึงใครก็เป็นอันว่าเมื่อท่านเลวผมก็ต้องเลวด้วยเพราะในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์และเป็นผู้ปกครองท่านฉะนั้นหากว่าท่านต้องการให้ผมเลวก็ทำความเลวต่อไปถ้าไม่ต้องการให้ผมเป็นคนเลวท่านก็จงอย่าเลวเลิกความเลวเสียแต่ความจริงผมก็ไม่อยากจะเลวแต่เมื่อท่านเลวมากๆผมก็ต้องเลวเหมือนกันนั่นก็คือว่าต้องขับท่านออกไปจากสถานที่นี้เป็นนั้นว่ายังไม่รู้ว่าใครผู้มาโจทย์ยังไม่ได้บอกตัวผมก็ยังไม่ตัดสินใจว่าท่านเลวนักก็จะต้องต่อไปก็ต้องพิจารณาจริยากันต่อไปเป็นอันว่าท่านผู้พิพากษาท่านนั้นตัดสินขาดความยุติธรรมวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถครั้นเมื่อพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอทรงสมาทานอุโบสถศีลก็มีพระราชดำรัสสั่งให้อมาตย์ผู้ใหญ่หลายท่านด้วยกันสมาทานอุโบสถศีลพร้อมด้วยกับพระองค์สำหรับท่านที่พิพากษาผู้นั้นท่านไม่ได้มีศรัทธาที่จะรักษาศีลแต่ได้ว่าด้วยอำนาจความเกรงกลัวในพระมหากษัตริย์อาจจะไม่กลัวแต่อาจจะเกรงใจหรือว่าบางทีจะไม่เกรงใจแต่เกรงชาวบ้านเขาจะว่าเอาเพราะเราเป็นผู้ใหญ่พระมหากษัตริย์ทรงควรให้สมาทานอุโบสถศีลจะไม่ทำไม่ได้ก็เป็นการไม่ดีไม่ได้นึกถึงว่าความดีที่จะมีกับตนเพียงใดก็เลยจำใจสมาทานศีลด้วยครั้นสมาทานศีลแล้วมาออกมาจากพระราชสำนัก
จึงได้กล่าวแก่อมาตย์ผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นสหายกันว่านี่เพื่อนในความจริงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะรักษาอุโบสถเพราะเรื่องศีลเรื่องทานเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นของดีตรงไหนเมื่อสมาทานแล้วก็จะต้องอดข้าวเย็นกินเหล้าก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ดีไอ้ขนมนมเนยที่มีก็กินไม่ได้ไม่เห็นมันมีประโยชน์ตรงไหนแต่ที่ร่วมสมาทานกับพระมหากษัตริย์ก็เพราะความเกรงใจผมอยากจะสมาทานแล้วอยากจะโยนศีลให้มันทิ้งไปไม่เห็นมันมีประโยชน์สำหรับอมาตย์ที่เป็นเพื่อนก็เตือนเพราะนี่เพื่อนรักถ้าสมาทานศีลแล้วอย่าทิ้งศีลที่เคยรักษานั้นไม่เป็นการสมควรเพราะว่าท่านเองก็เป็นอมาตย์ผู้ใหญ่เมื่อสมาทานศีลต่อเฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันแล้วเมื่อรับหลังกลับจะทิ้งศีลไปเสียคือไม่ยอมรักษาศีลต่อไปไม่เป็นการสมควรจะเป็นการปฏิบัติศีลเอาหน้าภาวนากันตายขอบรรดาเพื่อนจงตั้งใจรักษาอุโบสถศีลให้ครบ1 วันกับ1 คืนแล้วก็จงอดใจรักษาใจรักษาศีลให้ครบถ้วนถ้าหากว่าเราไม่ทำอย่างนั้นใครเขาทราบเขาก็จะประณามว่าอมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชาเป็นคนชั่วไม่สามารถจะทำตัวให้อยู่ในขอบเขตของความดีได้บรรดาท่านพิพากษาผู้นั้นเขาได้ฟังคำแนะนำตักเตือนของเพื่อนอย่างนั้นก็มีจิตยินดีน้อมรับคำแนะนำนี่เขายินดีน้อมรับในคำแนะนำนะแต่ไม่ใช่ยินดีในการที่ปฏิบัติศีลเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจำใจจนใจแล้วก็จำใจจะต้องรักษาอุโบสถศีลเพื่อให้เพื่อนและคนทั้งหลายเราอื่นเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงอุโบสถศีลได้เมื่อรักษาอุโบสถศีลท่านก็อดอาหารไม่ได้บริโภคอาหารเย็นบ้วนปากเสร็จแล้วก็เข้าสู่ที่นอนเมื่อเวลาย่างเข้าสู่ในความหลับนอนดึกมันก็สับกระส่ายหลับไม่ช้าเพราะเหตุที่เขาไม่เคยอดอาหารเย็นเพราะความจริงตอนเย็นเนี่ยก็กินมากเคยกินทั้งอาหารทั้งกินเหล้ายาปลาปิ้งรวมทั้งอะไรล่ะเรียกว่านาลีภาชีกีฬาบัตรอบายมุขทุกรายการเวลาเย็นเขาปฏิบัติได้หมดขั้นมาอดข้าวกำลังใจมันก็กลุ่มความหิวความกระหายมันก็เกิดในที่สุดก็เกิดเป็นลมตายไปในคืนวันนั้นความจริงเขารักษาอุโบสถด้วยความจำใจไม่เต็มใจในการรักษาอุโบสถแต่คงมีอุโบสถอยู่ด้วยความจำใจแท้ๆตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเปรตที่เรียกว่าเวมานิกเปรตคือเป็นเปรตแต่ว่ามีวิมานอยู่เสวยทุกขเวทนาอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งไอ้เขานี่ไม่ใช่เขาหินเป็นเขาสภาพของเขาที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาสำหรับเวมานิกเปรตเป็นผู้ที่เป็นผู้พิพากษาได้อยู่ในวิมานเนี่ยสวยสดงดงามประดับประดาประดิษฐ์ทองและแก้วแหวนเงินทองแพรวสวยสดงดงามมาก
แวดล้อมไปด้วยนารีที่เป็นบริวารมากมายคือมีนางฟ้าแวดล้อมสวยสดงดงามน่ารักนี่จำใจรักษาอุโบสถมีนางฟ้าคือนารีแวดล้อมมากเสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ทั้งนี้ก็เพราะอำนาจที่เขารักษาอุโบสถศีลด้วยความเต็มใจในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งโปรดจำไว้ด้วยนะว่าการรักษาศีลแม้จะเป็นไปด้วยความไม่เต็มใจเหมือนกับเราไม่เต็มใจกินข้าวไม่ค่อยอิ่มร้อนมาไม่เต็มใจอาบน้ำมาอาบน้ำแล้วมันก็เย็นการรักษาศีลก็เช่นเดียวกันรักษาถึงแม้ว่าเป็นไปไม่ด้วยความไม่เต็มใจแต่ถ้าว่าไม่ขาดในสิกขาบทก็ปรากฏว่ามีคุณมีความดีคือเสวยผลที่เป็นในความเป็นสุขมีวิมานเรียกว่าเวมานิกเปรตแต่ถ้าว่าจะต้องเกิดเป็นเปรตก็เพราะว่าอกุศลกรรมที่ตนทำไว้ที่เคยโกหกมดเท็จพิพากษาไม่เป็นไปตามความยุติธรรมชอบกินสิ้นบ่ายฆ่าสิ้นบนและโทษที่ตนเคยเจรจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมทำลายให้เขาแตกร้าวความสามัคคีจึงได้ต้องมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าท่านผู้พิพากษานี้ทรับผลสองอย่างร่วมกันคือหนึ่งผลในการอุโบสถศีลที่ไม่เต็มใจจะรักษาท่านมามีวิมานทองมีวิมานเป็นวิมานทองประดับไปด้วยแก้วสวยสดงดงามมีเครื่องทิพย์เป็นเครื่องแวดล้อมมีนางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวารจัดว่าเป็นสถานมีความสุขถ้ามีสภาพในความเป็นเปรตก็เพราะว่าอาศัยที่ท่านไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ไม่ทรงความดีมีความทุจริตคิดไม่ชอบนี่พระเราก็ต้องระวังนิดนึงครับนี่ในสภาวะความเป็นเปรตของท่านนั้นท่านบอกว่าหน้าทุเรศเหลือเกินร่างกายสวยเหมือนเทวดาแต่ได้ว่ามีเล็บมือยาวคล้ายๆจอบและคมจิกเลือดเดินเลือดสันหลังของตนกินเป็นอาหารทั้งที่อยู่ในวิมานเช่นนั้นท่านที่เห็นภาพนี้เห็นเปรตคนนี้เป็นอันดับแรกท่านคนนั้นก็คือพระนารถเถระเจ้าที่ลงมาจากภูเขาลูกนั้นเห็นเปรตนี้เข้าเห็นเปรตเสวยทุกขเวทนาสาหัสอย่างนั้นนี่ละบรรดาท่านพโยคาวจรทุกท่านสำหรับเรื่องราวของเวมานิกเปรตคือเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่เปรตประเภทนี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวไว้หลายในด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมีภาษาผู้นี้ท่านหลายจำไว้เป็นตัวอย่างว่าการประพฤติปฏิบัติในฐานะผู้ทรงศีลทรงธรรมก็ทรงจริงๆอย่าจำใจทรงศีลทรงธรรมอย่างท่านมีภาษาผู้นี้ก็อาศัยจำใจในการรักษาศีลได้มีวิมานมีนางฟ้ามีเครื่องทิพย์แต่ว่าพร้อมกันนั้นก็ตั้งใจสร้างความทุจริตคือไม่ปฏิบัติในจิตที่ตนจะควรจะประพฤติปฏิบัติองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์อีกครั้งยังกล่าวว่าเขามาเป็นเวมานิกเปรตอรบรรดาท่านทั้งหลายการเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดกันแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีทานศีลแล้วอย่าทิ้งศีลที่เคยรักษานั้นไม่เป็นการสมควรเพราะว่าท่านเองก็เป็นอมาตย์ผู้ใหญ่เมื่อสมาทาน
ศีลต่อเฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันแล้วเมื่อรับหลังกลับจะทิ้งศีลไปเสียคือไม่ยอมรักษาศีลต่อไปที่เป็นพุทธบริษัททั้งหลายก่อนเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้วเวลานี้เป็นการรับทราบบุคคลเครื่องกรรมก่อนหน้าเจริญพระกรรมฐานสำหรับกฎของกรรมในวันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องเปรต แต่ว่าเปรตที่จะพูดวันนี้ก็เป็นเวมานิกเปรตเหมือนกันเพราะว่าเปรตประเภทนี้มีลักษณะแปลกกว่าบรรดาเปรตทั้งหลายจัดว่าเป็นเปรตพิเศษคือมีวิมานเป็นที่อยู่มีสมบัติเป็นทิพย์แล้วก็มีนางฟ้าแวดล้อมสภาพทั้งหมดเป็นทิพย์แต่ก็เป็นสภาพเปรตที่เสวยทุกขเวทนาร่างกายของเปรตก็เป็นเทวดาหรือว่าจะพูดกันสั้นๆก็เรียกว่าเทวดาเปรตคือสภาพทั้งหมดเป็นเทวดาแต่ว่ามีสภาพเป็นอยู่เป็นเปรตประเภทนี้ไม่มีโอกาสที่จะรับโภชนาส่วนกุศลรวมความว่าคำว่าเปรตขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดทราบไว้ด้วยว่าเปรตทั้งหมดเป็นกฎเกณฑ์ของกรรมมาจากนรกบรรดาเปรตทั้งหลายจะเป็นเหล่าใดก็ตามทีต้องตกนรกมาก่อนพ้นจากนรกขุมใหญ่ก็ผ่านนรกบริวารพ้นจากนรกบริวารแล้วก็มาตกยมโลกียนรกตามกฎของกรรมตามที่กล่าวมาแล้วเปรตของความเป็นสัตว์นรกยังเหลืออยู่ก็มาเป็นเปรตสำหรับเปรตนี่มี12ระดับด้วยกันเมื่อพ้นจากความเป็นเปรต12ระดับแล้วก็เป็นอสุรกายพ้นจากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานก็เป็นจากสัตว์เล็กมาถึงสัตว์ใหญ่จนกระทั่งเป็นสัตว์ประเภทที่มีคนเมตตาปราณีจึงจะได้มีโอกาสพ้นโทษถ้าเศษกรรมของความเป็นสัตว์ยังไม่หมดก็มาเกิดเป็นมนุษย์ที่เสวยทุกขเวทนามีความเป็นอยู่มีสภาพไม่เหมือนกับคนธรรมดาเต็มไปด้วยความแร้นแค้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งนี้ทั้งหมดก็เป็นกฎข้อเศษของกรรมดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรทั้งหลายที่พากันเจริญพระกรรมฐานจะเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาก็ดีรับฟังแล้วก็จำแล้วก็พยายามละเว้นจากความชั่วทั้งนี้จะทำให้ตัวมัวหมองคือมีความทุกข์เราเกิดมาเป็นคนแล้วจงอย่าพยายามหันหลังกลับไปสู่อบายภูมิสำหรับเวมานิกเปรตระดับที่2นี้มีดังนี้คือกรรมประเภทนี้แปลกถ้าเราจะมองกันก็รู้สึกว่าเขามีความเมตตาปราณีดีเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาปรารถนาความสุขแก่บุคคลทั้งหลายและสัตว์สำหรับเปรตพวกนี้ก็ได้แก่คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ไว้ดูชอบเลี้ยงสัตว์ไว้แข่งขันตัวอย่างเช่นประเภทเลี้ยงนกจะเป็นนกเขาแขกนกเขาไทยนกเขาเจ็กนกเขาฝรั่งก็ตามหรือว่าจะเป็นประเภทเลี้ยงนกที่สวยๆเอาเก็บไว้ให้ชม
อย่างบรรดาสวนสัตว์ทั้งหลายก็ดีนักเลี้ยงสัตว์ได้ดูตามบ้านก็ดีที่พูดนี้ก็ไม่ได้หมายว่าเฉพาะจะเป็นนกอย่างเดียว สัตว์ทุกประเภท ที่เลี้ยงไว้มีขอบเขตจำกัดเพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสระในการทรงตัวไม่มีอิสระในความเป็นอยู่ มีอาหารการบริโภคบริบูรณ์สมบูรณ์แต่ว่าเป็นไปตามอัธยาศัยของบุคคลผู้เลี้ยงอย่าลืมว่าสัตว์ก็มีหัวใจสัตว์ก็มีมันสมองไม่ใช่ถ้าเป็นสัตว์แล้วก็อย่าตามใจคนเสมอไปทีนี้เมื่อสัตว์ทั้งหลายได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่าเป็นการดีตามใจคนเลี้ยงแต่ว่าความปรารถนาของสัตว์ก็มีอยู่สัตว์อาจจะกินอยากจะกินประเภทนี้แต่คนเลี้ยงมีความเข้าใจว่าสัตว์ต้องการประเภทนั้นอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ากินเข้าไปคนเข้าใจว่าดีแต่สัตว์ไม่ชอบนี่ขอท่านหลายจงวัดกำลังใจของท่านกษัตริย์ดูว่าสัตว์ทุกประเภทมีความรู้สึกมีความต้องการเหมือนกับคนแต่ว่าสัตว์นี่บอกไม่ได้หากว่าท่านจะถามว่าก็คนเขาตามใจสัตว์เลี้ยงดูให้ดีทำไมจึงจะมีโทษก็นี้ขอท่านหลายพิจารณาดูว่าการเลี้ยงกักขังแบบนั้นเป็นที่พอใจของเราไหมและอาหารการบริโภคไม่เป็นไปตามความพอใจของสัตว์ถ้าเป็นไปตามความพอใจของคน คนผู้เลี้ยงสัตว์ต้องการอะไรสัตว์ก็พูดไม่ได้อย่างเลี้ยงสุนัขเราคิดว่าสุนัขชอบเนื้อเสมอถ้าหากว่าเราจะพิสูจน์กันให้ดีก็เนื้อหลายๆประเภททำอาหารหลายๆรสที่พอที่จะเป็นที่นิยมของสัตว์เอาให้สัตว์กินสัตว์จะเลือกประเภทไหนไม่ใช่ว่าสัตว์แต่ว่าส่งไปให้เธอก็ชอบมีความปรารถนาในรสความเปลี่ยนแปลงในรสย่อมมีอยู่สำหรับสัตว์ถ้าว่าจะถามว่าเมื่อสัตว์อยู่วิสรภาพเธอไม่สามารถจะหาเลี้ยงตนได้ตามที่เราเลี้ยงแต่ถ้าว่าท่านหลายอย่าลืมเธออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเธอไม่ชอบและไม่เหมาะกับสัตว์แต่ว่าเป็นที่ชอบใจของสัตว์มันอาจจะมีอยู่มีความต้องการของคนเลี้ยงด้วยความเมตตาปราณีแต่ว่าไม่เป็นที่พอใจของสัตว์นี่ประเภทหนึ่งหรืออีกประเภทหนึ่งถ้าหากว่าจะพอใจในด้านอาหารแต่ว่าอิสรภาพของสัตว์ไม่มีต้องถูกกักถูกขังเธออยากจะไปเที่ยวบ้างไกลๆก็ไปไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกภายนอกสัตว์ไม่มีโอกาสจะเข้าไปสัมพันธ์ต้องถูกกักบริเวณอยู่ก็ลองนึกถึงจิตใจของเราบ้างสมมติว่าเขาจะสร้างบ้านให้เราสักหลังหนึ่งมีกำแพงล้อมรอบในนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาแต่ถ้าว่าเราไม่มีโอกาสจะพึงไปสู่ภายนอกได้เราจะพอใจไหมก็เป็นอันว่าเราไม่พอใจข้อนี้มีประมาณชั้นใดท่านที่มีอารมณ์เมตตาในสัตว์สงเคราะห์สัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้ในขอบเขตได้มีความเมตตาปราณีนี่จัดว่าเป็นความดีของบุคคลผู้เลี้ยงแต่ได้ว่าการขาดอิสรภาพไม่เป็นอิสระของสัตว์นี้เป็นภัยสำหรับท่านผู้เลี้ยงเหมือนกันเพราะอะไรก็เพราะว่าท่านไปกักขังสัตว์เขาไว้สัตว์ไม่มีอิสรภาพ
ที่พูดมานี้รู้สึกว่าจะยาวนักแต่ว่ายาวหรือไม่ยาวก็เพื่อความเข้าใจของท่านทั้งหลายสำหรับเวมานิกเปรตระดับที่สองนี้คือเป็นเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่วิมานของเปรตก็มีสภาพเหมือนกับเทวดาทุกอย่างมีบริเวณล้อมรอบมีเครื่องทิพย์เป็นการบริโภคมีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ร่างกายของเปรตพวกนี้ก็มีร่างกายเหมือนกับเทวดามีนางฟ้าแวดล้อมทุกอย่างมีความสุขไม่ต่างกับเทวดาทั้งหลายอื่นทั้งหมดความต้องการใดๆในบริเวณนั้นเธอมีความปรารถนาได้สมหวังเหมือนกับเทวดาอื่นแต่ถ้าว่าเป็นเทวดาที่ต้องถูกขังอยู่ในบริเวณไม่สามารถจะออกภายนอกได้การที่ไม่ออกภายนอกได้ก็ไม่ใช่ว่าวิมานนั้นจะถูกกักจะถูกใส่กุญแจไว้ภายนอกถ้าใส่กุญแจไว้ภายนอกเทวดาออกได้เพราะเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์แต่ว่าสิ่งที่จำกัดไม่ให้เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นออกภายนอกก็คือกงจักรมีกงจักรหมุนมีความเร็วสูงพัดผันอยู่รอบๆวิมานตลอดเวลาถ้าหากว่าเทวดาคือเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเราเรียกว่าเทวดาก็ได้แต่ว่าเทวดาประเภทนี้มีวิมานอยู่ในแดนเปรตจะเรียกว่าวิมานนิกเปรตถ้าว่าเธอจะยื่นมือออกไปหรือยื่นนิ้วออกไปก็เลยวิมานนิดเดียวกองจักรจะตัดมือตัดนิ้วทันทีถ้ายื่นที่สาออกไป ศีรษะก็จะถูกกงจักรตัดฟันทันทีเป็นอันว่าเปรตพวกนี้หรือว่าเทวดาพวกนี้ต้องอยู่จำกัดเขตนี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักนิยมในการเลี้ยงสัตว์ที่มีความเมตตาปราณีความจริงผลเรื่องความเมตตาของท่านนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเมตตาย่อมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกถ้าโลกนี้ทั้งโลกทุกคนต่างมีเมตตาคือความรักต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างสมัครสมานสามัคคีกันต่างคนต่างยิ้มแย้มเข้าหากันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขจะหาอะไรมาเป็นทุกข์ไม่ได้อันนี้ถ้าว่าท่านหลายจะถามว่าก็บรรดาเปรตหรือว่าเทวดาทั้งหลายที่ถูกขังอยู่ในบริเวณแต่ว่ามามีวิมานอยู่ในแดนเปรตเธอมีความเมตตาปราณีทำไมผลแห่งความดีจะไม่สนองเธอบ้างหรืออย่างนี้ก็ตอบได้ไม่ยากว่าผลความดีสนองแล้วคุณหนึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์สองมีเครื่องประดับเป็นทิพย์สามมีอารมณ์ใจเป็นสุขอย่างเทวดาสี่จะมีความปรารถนาอะไรก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยของบุญญาธิการที่บำเพ็ญไว้เธอได้สมความปรารถนากายมีความเบาไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีความหิวไม่มีความกระหายขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บของเธอไม่มีความแก่ของเธอก็ไม่มีขณะที่เกิดขึ้นในวันแรกมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวชั้นใดร่างกายของเธอทั้งหลายเหล่านั้นที่มีอารมณ์ประกอบไปด้วยเมตตา จะทรงสภาพอย่างนั้นเป็นปกติไม่มีความร่วงโรยกำลังวังชาก็เต็มมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รูปร่างหน้าตาของเธอก็สวย
สวยเหมือนกับเทวดาทั้งหมดมีวิมานเป็นที่อยู่ก็สวยสดงดงามมีวิมานทองเป็นต้นแล้วประดับบรรดาไปด้วยแก้วทั้งหลายแปลวเปล่าร่างกายของเธอก็มีความสว่างไสวสดสวยงดงามวิมานก็มีความสว่างไสวนางฟ้าที่เป็นบริวารก็แสนจะสวยและทุกคนก็ช่วยปฏิบัติเอาใจด้วยดีทุกอย่างอันนี้เป็นผลของเมตตาบารมีที่เธอทำไม่ใช่ว่าผลของเมตตาจะไม่มีสำหรับเธอนี่เราพูดกันเฉพาะนักเลี้ยงสัตว์ไม่ดูนะไม่ใช่เลี้ยงไก่ไว้ชนกันหรือว่าเลี้ยงนกเขาไว้ขันแข่งขันกันถ้าเลี้ยงไก่ไว้ชนกันไม่มาเป็นเปรตประเภทนี้เป็นเปรตประเภทที่ต้องถูกทุบถูกตีหรือว่านายนิรบาลจะปล่อยให้ตีกับเสาเหล็กแต่ถ้าอาจารย์ตีกับหินเหล็กหรือว่าอาวุธที่มีความแหลมคมนี่แต่ว่านี่เขาเลี้ยงไว้ดูเขาเลี้ยงไว้ชมให้ความปรนปรอยทุกอย่างแก่สัตว์ที่เขาเลี้ยงเขามีความสุขอย่างนี้นี่แบบอำนาจของเมตตาแต่ว่าโทษที่กักขังบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสรภาพเขาก็เลยต้องกลับกลายเป็นเทวดาที่ถูกกักบริเวณการถูกกักบริเวณก็ไม่กักเฉยๆคือการกักเทวดาในกายกักยากก็มีสภาพกักบริเวณก็ไม่กักเฉยๆคือการกักเทวดาในกายกักยากก็มีสภาพกักบริเวณก็ไม่กักเฉยๆ